Hopefully everybody have the great knowledge from this master class. Thank you. Thank you, the Dean of Digital Art Faculty. And next, the Embassy of France in Thailand, which acknowledge the significance of promoting the wider dissemination and creation of creative media related to motion pictures, is another major key to contribute to this initiative. Ladies and gentlemen, please join me in an absolute honor to invite the representative of the Embassy of France in Thailand to the stage, Ms. Clementine Afi, to give the opening remarks. Hello everyone, thank you, Dean Natawut. I will be brief. I'm very happy to be here representing the French Embassy in Thailand. It is the first time that we collaborate together. And I would like to thank you, thank the Faculty of Digital Arts at Rangsit University for welcoming this event today. Fanou Lefebvre, who is with us today, has a great experience in the animation sector, and I'm sure that it would be valuable for you guys. I hope you will learn a lot of new things during this masterclass, and I hope this collaboration would be the first of many. Thank you. Thank you, Ms. Clementine Arfi, the representative of France Embassy in Thailand. We shall now proceed to the morning seminar session where we receive the honor from respected and extraordinary animation artist and director from France, Ms. Fanou Lefebvre. Please join me in warm welcome special speaker with our round of applause. Hello everyone, my name is Fanou, I'm French and I've been making movies for a while now in different parts of the industry, and I'd love to show you how we make movies in France. And of course I'm really enthusiastic about all the projects I will be discovering this afternoon. So thank you for having me, and of course thank you to the French Embassy and Rangsit University professors who are there to accompany me on the stage. Thank you. Additionally, today we are privileged to have lecturer from the Faculty of Digital Art and College of Design of Rangsit University joining us as the moderator and the interpreter for this morning events. Please welcome Ajahn Suthasini Sangkham and Ajahn Pat Nimmun from the College of Design and the Faculty of Digital Art, respectively.สวัสดีครับ ผมอาจารย์พัฒน์ผมขอแนะนำตัวกันนะครับผมว่าหลายๆคนในนี้ก็รู้จักอาจารย์แล้วเป็นลูกศิษย์อาจารย์นะครับผมชื่ออาจารย์พัฒน์วันนี้มีแขกสุดพิเศษอีกหนึ่งท่านนะครับที่มาช่วยอาจารย์ในการที่จะเป็น translator เนาะวันนี้นะครับแล้วก็เป็น co-moderator กับอาจารย์นะครับก็คืออาจารย์เอของเรานี่เองครับยังไงอาจารย์ขอเสียงต้อนรับปรบมืออาจารย์เออีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ที่มาช่วยกันบนเวทีนะครับดีค่ะอาจารย์วันนี้เรามาทำอะไรกันอาจารย์ตรงนี้นั่นน่ะสินะ ในฮอลเราใครตอบได้บ้างว่าวันนี้เราอยากจะรู้อะไรบ้างเนาะเราจะได้มาเรียนรู้จากอาจารย์ฟนูเยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็ผมกับอาจารย์เอจะทำหน้าที่เป็นเหมือน moderator แล้วก็เป็นล่ามไปด้วยนะครับถ้าตรงไหนแปลแล้วมันผิดนะครับคือหมายถึงถ้าเป็นผมนะอาจารย์เอจะแปลถูกถ้าผมแปลแล้วผิดก็คือมันผิดนะครับโอเคนะฮะอ๋อไม่ผิดจะพยายามนะครับ
Okay, good morning, Fanou. We already knew each other, so but I'd like to say thank you so much again that we're having you on the stage here with us. I'll be your moderator, like your first moderator, and my friends here will be the second moderator here. So, I think the students and all the guests here are ready when we're ready, and we can't wait to see what you have bring from France to show us here. Thank you. Thank you for having me here. I thought it would be interesting to do a quick presentation of how we work in France. So this is basically the pipeline that's been used in France for quite a few years now. And I think it's really, well, it's probably pretty similar to the way 2D animation is handled in other countries, but this is just like the French way because it's the way I know about. โอเคนะครับก็อาจารย์ฟานูบอกว่าวันนี้สิ่งที่อาจารย์เตรียมพร้อมมาให้พวกเราดูเลยก็คืออย่างที่เห็นบนสไลด์นะครับเขียนว่า 2D Animation Pipeline in France ครับซึ่งอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะพยายามมาชำแหละให้เห็นถึงตื้นลึกหนาบางของกระบวนการที่ตั้งแต่เริ่มต้นสร้างโปรเจกต์เลยว่ามันเดินทางยังไงจนกว่ามันจะจบนะครับซึ่งมันเป็นกระบวนการที่คนฝรั่งเศสนั้นทำกันนะครับซึ่งอาจจะมีความเหมือนหรือความแตกต่างคล้ายคลึงจากไพป์ไลน์ของทั่วโลกอยู่บ้างนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีอาจารย์ก็บอกว่าด้วยความที่อาจารย์ท่านเป็นคนฝรั่งเศสแล้วก็ทำอย่างเงี้ยที่เป็นฝรั่งเศสแล้วแกก็มีประสบการณ์ทำงานลักษณะนี้มาท่านก็เลยบอกว่ายังไงก็ดีท่านก็จะเอาให้ดูในแบบสไตล์ของคนฝรั่งเศส So the first thing I always ask my students is like, how do you think an animation project is made, be it a series or a movie or a short film? And the answer to this is that an idea can come from a lot of different people, but basically in France, where we have a very strong independent animation scene, there are three major players in animation projects, which are, of course, the producers, the directors, and also the screenwriters. ช่วงแรกที่อาจารย์ท่านพูดผมลืมไปแล้วนะฮะท่านพูดอะไรนะครับก็ผมก็จะแปลช่วงหลังนะครับท่านบอกว่าผมลืมจริงเผอิญว่ามัวแต่เพลินไปนิดหนึ่งนะฮะครับก็เลยจะบอกว่าท่านอาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วมันจะมี major role นะก็คือเหมือนกับว่าเป็นบุคคลที่สำคัญมากต่อการเริ่มต้น pipeline ในการทำ animation อยู่3ท่านนะครับก็คือ producer นะครับ director แล้วก็ screenwriter is that correct the three screenwriter Yes, the screenwriter is the one who write the scripts. ครับก็คือคนที่เขียนสคริปต์นั่นเอง3ท่านนี้ในอุตสาหกรรมแอนิเมชันในฝรั่งเศสคือบุคคลแรกๆที่มีความสำคัญนะครับเป็นบุคคลตัวละครหลักนะครับในอุตสาหกรรมแอนิเมชัน Of course, producers have their own taste and they often want some projects to be made. So someone who is a producer could have an idea and think, oh, this book, I love this book and this book should be an animated movie. So that's one of the ways a project could get started. And the producer will look for directors and script writers, screenwriters. And it can be the other way around, which means that a director has a project and will look for a producer to produce the movie. And of course, same with a screenwriter who has a project but no director. ครับว่าใน3ท่านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบการโปรเจกต์มันมักจะเริ่มจากการปิ๊งไอเดียของโปรดิวเซอร์นะครับอาจารย์บอกว่าบางทีโปรดิวเซอร์ท่านก็อาจจะแบบเกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่าเฮ้ยอยากทำแอนิเมชันอยากเห็นการ์ตูนสักเรื่องหนึ่งหรืออยากเห็นหนังสือเล่มนี้ถูกขยับหรือถูกทำให้กลายเป็นแอนิเมชันเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งแอนิเมชันในประเทศฝรั่งเศสก็ถูกแอพพลายเอานะครับจากโนเวลหรือจากหนังสือที่ท่านโปรดิวเซอร์อาจจะได้อ่านหรือได้ชมนะครับทีนี้พอแกมีไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่าอยากจะทำแอนิเมชันแล้วแกก็จะต้องตามหาดีเรคเตอร์ก็คืออาจจะต้องมีการเฟ้นหาผู้กำกับนะครับที่จะมาช่วยกำกับหนังหรือแล้วก็ต้องตามหาคนที่จะแปลงบทจากหนังสือนะครับให้กลายเป็นแอนิเมชันหรือว่าคนที่จะเขียนบทแอนิเมชันขึ้นมาอาจารย์ท่านยังบอกอีกว่าในหลายๆครั้งเนี่ยมันก็เชิญ the other way around ก็คือว่าบางครั้งคนแรกที่ปิ๊งไอเดียขึ้นมาก็คือดีเรคเตอร์ซะเองนะครับปลายทางย้อนกลับมาหาต้นทางบางที3คนนี้คือมันก็แล้วแต่ว่าใครจะเกิดแบบแรง passion แรงแบบอยากทำก่อนหรือว่าบางทีscript writer screen writer ก็อาจจะแบบมีบทนะครับแล้วก็มาเสนอนะครับแล้วบทนั้นก็น่าทำเพราะฉะนั้นเนี่ย
บางทีมันก็จะขึ้นอยู่กับ3ตัวละครหลักนี้ครับในการที่จะออกความต้องการแรกที่จะทำแอนิเมชัน So animation is both a visual and a narrative art, as I guess you all know. But what comes first usually is the writing part. I've seen a lot of projects getting made, like the start of the project is usually the screenplay, or at least a short version of the screenplay, like a synopsis, a smaller version of the screenplay, especially for feature films. So writing comes first, usually before images. It can be both at the same time, but writing is the most important part. ในส่วนแรกๆใน process แรกๆเลยของการทำแอนิเมชันนะครับอาจารย์ท่านก็บอกว่ามันก็จะเริ่มจากตัวอักษรนะครับก็คือเราจะเรียกว่า screenplay นะครับก็คือมันจะเป็นบทมาก่อนเป็นบททีนี้บทเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นหลายแบบแต่อาจารย์ท่านเมนชั่นว่าส่วนใหญ่เนี่ยบทจะถูกเขียนเป็น synopsis นะครับก็คือเป็นบทย่อนะครับก็คือเป็นบทคร่าวๆเพราะฉะนั้นส่วนที่สำคัญที่สุดในงานแอนิเมชันใน process แรกที่ท่านอาจารย์ได้มีประสบการณ์ท่านจะกล้าบอกว่าเป็นเรื่องของตัวอักษรก็คือเรื่องของบทนะครับAnd I think what lots of animation students are familiar with, and lots of them want to get into this kind of department, is the visual development department. So what's visual development? It's the first drafts of the visual style of the movie or the TV series or the short film. So visual development is everything that is related to images in the movie, but at an early stage. อีกหนึ่งส่วนในสเต็ปต่อมาที่อาจารย์ท่านบอกว่านักเรียนแอนิเมชันส่วนใหญ่จะชอบแล้วก็เป็นเหมือนเป็น favorite part ของนักเรียนแอนิเมชันนะครับเราทุกคนจะรู้จักค่อนข้างดีก็คืออาจารย์ครับท่านเรียกว่า the style frame นะครับ style frame เป็นเหมือน the first image นะครับเป็น image หรือ looks แรกๆที่เราจะเห็นแบบเป็นภาพช็อตเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าไอแอนิเมชันเรื่องนี้มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร Could I ask you some questions? Is that it's equally the same as what we call key visual, KV? Yeah, key visual style frames. They're basically illustrations that are supposed to show the final look of the movie, but of course they're not moving because animating things is expensive. So first, illustrations. โอเคครับก็คือเขาบอกว่าแอนิเมชันมันแพงอ่ะเวลาจะสร้างทีมันใช้เงินเยอะนะครับแต่ว่าที่เมืองไทยเนาะเราก็บางทีอยากที่เราเรียนแอนิเมชันกันบางทีเราก็เรียกสไตล์เฟรมว่า key visual ใช่ไหมครับแล้วก็ในภาษาของสตูดิโอบางทีเราก็ย่อให้มันเหลือ KV นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คืออันเดียวกันนะครับแต่ด้วยความที่อาจารย์เขาบอกว่าแอนิเมชันมันมีราคาสูงมันจะสร้างทีนึงเนี่ยมันใช้ทรัพยากรคนใช้ทรัพยากรทุนนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำเป็นภาพนิ่งออกมาเป็นภาพเดียวเพื่อให้เห็นfinal looks นะครับของแอนิเมชันว่ามันน่าสนใจแค่ไหนเรื่องนี้มันควรสร้างให้กลายเป็นแอนิเมชันนะ Style frames are really useful to have a good idea of what technical difficulties will arise. So when you're making a style frame, you have to think about what you will animate and how long it's going to take. So for example, this is a style frame made by a French artist called Monty Weekends, and this is Carmen Sandiego, I think a Cartoon Network series, not sure, but it's an American series, and it's the opening sequence that she worked on, and this illustration looks really similar to the final art. As you can see, the silhouette is really simple because she knew that they were going to animate in a very simple way, so she picked a very strong silhouette with not much details. I try to keep up on what you say. If I could Sorry. remember all, it's all right. Okay. อาจารย์เขาบอกว่าสไตล์เฟรมความสำคัญของมันอีกอย่างนึงก็คือว่ามันทำให้เราเห็นเทคนิคว่ามันยากแค่ไหนคือปกติเราทำแอนิเมชันอ่ะบางทีพอเราเห็นภาพสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะโอ้โหตายแล้วจะแอนิเมตไงวะเนี่ยนึกออกไหมแบบมันเห็นภาพปุ๊บมันก็จะแบบรู้เลยว่าเอาละโอ้โหมันต้องไปคิดเยอะเลยว่าจะทำยังไงดีให้แอนิเมชันที่มันมี final look แบบนี้มันขยับได้มันก็จะเกิดเรื่องของการ manage หลังจากนั้นนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ก็บอกว่าภาพสไตล์เฟรมที่ท่านหยิบยกมาตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งในภาพสไตล์เฟรมที่ใช้จริงแล้วนะครับของศิลปินฝรั่งเศสซึ่งอาจารย์ต้องขออภัยจริงๆอาจารย์ไม่น่าจะออกเสียงชื่อของศิลปินท่านได้นะครับก็เลยบอกว่าเป็นศิลปินที่ทำการ์ตูนน่าจะเหมือน Did you mention that this style frame
was the first shows for the Cartoon Network. Yeah, I think it's series. Cartoon Network, but I'm not sure. But the show's name is Carmen San Diego. Carmen and San Diego. Yeah, and the artist is Monday Weekends. She's Okay. French. She works in Canada. ครับผมก็คือว่าเป็นการ์ตูนที่ใช้ที่ฉายในน่าจะเป็นการ์ตูนเน็ตเวิร์กจากท่านที่อาจารย์ทำได้นะครับชื่อเรื่อง Carmen and San Diego นะครับก็อาจารย์ท่านบอกว่าสไตล์เฟรมอันเนี้ยตอนแรกที่มันออกมามันเกือบจะเหมือนไอตัวงานสำเร็จเลย When you're thinking visual development, of course there are style frames and illustrators who will do frames with characters in them like these. This is a style frame for Funan, the New People, which is a French movie from Donido, who is a Cambodian French, and he directed a movie about his mother's experience through Cambodian civil war. And yeah, this is a style frame, but Please yes let me translate that Okay, first. I'm sorry. It's all right would you mind Oh, wait. turn I'll back go back one on page this one. yeah. นี่เป็นสไตล์เฟรมของภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่กำกับโดยผู้กำกับชาวโคลอมเบียนเป็นลูกครึ่งนะครับโคลอมเบียนคัมโบเดียนะครับเป็นลูกครึ่งกัมพูชาฝรั่งเศส กัม ครั พู บผ ชาม ฝรั่งเศส sorry ก็คืออีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้อาจารย์จับได้อาจารย์ท่านบอกว่าปกติเราทำสไตล์เฟรมเราจะใส่คาแรคเตอร์เข้าไปด้วยคือตรงนี้มันน่าสนใจนะเพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่าคือมันทำให้เรารู้ว่าเรื่องนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงมันในภาพเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในการทำภาพประกอบสไตล์เฟรมมันก็จะมีคาแรคเตอร์เข้าไปช่วยเราด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงแล้วนี่เป็นสไตล์เฟรมของภาพยนตร์ที่พุ่มกับนะครับที่เป็นลูกครึ่งนะครับกัมพูชาฝรั่งเศสเนี่ยได้ทำเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องจริงของเขาครับที่เขาเป็นชาวพยพใช่ไหมครับที่จะต้องเดินทางเป็นประสบการณ์ของคุณแม่ เป็นประสบการณ์ของคุณแม่ครับผม ช่วงที่เดินทางระหว่าง Civil War เป็นสงครามกลางเมืองเนาะค่ะอาจารย์ที่กัมพูชา ขอบคุณครับ and so yeah, จริงๆ this เป็น is มุกของ the อาจาร whole ย์พัฒ image. น์ Oh, sorry. จริงๆเป็นมุกของอาจารย์พัฒน์นะคะอาจารย์พัฒน์กลัวอาจารย์เอไม่ได้พูดนะคะอาจารย์พัฒน์ก็เลยแกล้ง ขอบคุณอาจารย์เอกครั้งที่2ครับ please Thank you So this is a style frame, and it has all of it in it, like characters and backgrounds. But of course, as most of you must know, lots of people specialize in animation. Some people do background, and some people do characters. I'm gonna let อาจารย์เอก help speed this คุณฟานิลก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเราก็คงทราบดีนะคะว่าในการทำแอนิเมชันก็จะมี specialize คนที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน background หรือว่าตัว character ใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่าในภาพนี้เราก็จะเห็นทั้ง2องค์ประกอบเนี่ยมารวมกันเรียบร้อยแล้วในสไตล์เฟรมนี้นะคะ So even in the visual development stage, you have people who do background design and people who do character design. So this is background design from the movie Ernest and Celestine, which is a French movie. I don't know if it was shown in Thailand, but it's a very famous and old series of book in France. ค่ะก็คุณฟานิลเล่าให้ฟังว่าเหมือนที่เราทราบนะคะว่าจะมีผู้ที่พัฒนาทั้งในส่วนของ background design แล้วก็ character design นะคะซึ่งตัวนี้คือ background design ที่มาจากหนังสือซึ่งเก่าแก่มากเลยในฝรั่งเศสแล้วก็เป็นที่รู้จักด้วยนะคะแล้วก็เอามาพัฒนาเป็น background design ตัวนี้ที่เราเห็นกันนะคะแล้วก็มีการออกฉายแล้วผลิตแล้วนะคะที่ฝรั่งเศส May we have the name of the novel again Ernest and Celestine. Ernest and Sophie That's what's it called. Ernest et Célestine in French. How do I pronounce it correctly in French Ernest Ernest et et Célestine. Celestine รู้สึกทำอะไรถูกต้องขึ้นมาเฉยเลยครับ รู้สึกมีชาติตระกูลขึ้นมาเลย เด็ดขึ้นมาว่าเมื่อกี้ได้พูดภาษาฝรั่งเศสออกไมค์ขึ้นเวทีด้วยครับ อาจารย์พัฒน์เป็นศิลป์ฝรั่งเศสนะคะ background ลืมไปหมดแล้วครับ So as you can see, the style frames were composed and everything in the image had the final look of the movie, whereas background design is there to help making the movie. So this image is not meant to look pretty, it's meant to look informative. This is information about what the room looks like. โอเคครับ
ก็คุณฟนูเล่าว่าอย่างที่เราได้เห็นสไตล์เฟรมเนี่ยมันจะเป็นภาพสมบูรณ์นะคะแต่ว่าในขณะที่ background design เนี่ยมีไว้ไม่ใช่เพื่อที่จะให้มันดูสวยดูดีหรือว่าได้ลุคหรือว่าได้ฟีลแบบสไตล์เฟรมนะคะตรงกันข้ามเลยมันไม่จำเป็นต้องสวยแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้รายละเอียดให้เห็นรายละเอียดว่ามันจะต้องมีรายละเอียดอะไรที่เราต้องเข้าไปเก็บบ้างในการผลิตต่อไปค่ะ This is something that I think is really important to keep in mind if you want to be a visual development artist. เราจะเห็นว่ามองลงมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นนะมันคืออะไรมันเป็นยังไงบ้างซึ่งจะส่งต่อให้คนในกระบวนการซึ่งเราเห็นตอนเริ่มต้นสไลด์คุณฟานูใช้คำว่า pipeline นะคะก็คือท่อของการผลิตเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกโรนึงของพวกเรานะคะ So this is another example of how visual development artists need to think about the movie or the TV series because this is basically a map and the art is thought of like what the rooms looked like, but not just this, what the rooms were, like what their position in the house were, because this is important for framing and action in a movie. It's not just a pretty picture. ครับก็อันนี้เราจะเห็นอีกตัวงานหนึ่งนะคะที่ตัว visual development ถูกพัฒนาซึ่งเราจะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ความสวยงามแต่คุณฟานูพูดว่าสำหรับ visual artist เราสิ่งที่ต้องทำด้วยคือ think คือต้องคิดด้วยนะคะอย่างตรงนี้คือเราจะเห็นว่ามีรายละเอียดห้องแล้วก็เป็น floor plan นะคะว่าไม่ใช่แค่รายละเอียดว่าห้องนี้มันดูเป็นยังไง look like ยังไงนะคะแต่ดูกระทั่งว่า location หรือตำแหน่งห้องจุดต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าตัวนี้จะส่งผลต่อการกำหนดเฟรมนะคะก็คือเฟรมต่อไปที่เราต้องส่งต่อไปทำด้วยกันในทีมค่ะ Another example from the same series that's called Max and Maestro, and this is also visual development. And what you have to think about when doing visual development is also action. So there you have like the backgrounds change during some episodes of the series. So you have to think about how it will change and the movement. So the stage goes up there and then the piano comes out. So this is also something that you have to think of. You just don't think pictures, you think actions when working on in animation. ก็ถึงอาจารย์พันแล้วนะคะ ครับผมแล้วใช่ไหมครับโอเคฮะก็อาจารย์ท่านบอกว่านี่เป็นภาพคีย์วิชวลนะครับจากภาพยนตร์นะครับซีรีส์เรื่อง Max the Maestro นะครับซึ่งนอกจากการจัดวางเรื่องเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่อง background design แล้วเนี่ยว่าคีย์วิชวลหรือว่านักทำงานด้าน visualize ก็ต้องคิดถึงกระทั่งว่าเมื่อมันหมุนหรือเมื่อมันมีการเปลี่ยนตำแหน่งคือมันเป็นการทำภาพนิ่งก็จริงแต่ว่าเวลาเราทำภาพนิ่งเนี่ยเราจะต้องจินตนาการถึงว่าเมื่อแอนิเมชันมันถูกถ่ายทำมันไม่นิ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการเขียนมุมต่างๆเพื่อให้เรามีความเข้าใจได้มากขึ้นอย่างที่เมื่อกี้จันเอบอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะต้องถูกส่งต่อไปที่แผนกต่อไปแผนกที่จะทำความเข้าใจเรื่องการทำแอนิเมชันต่อจากเราดังนั้นการเขียนตรงนี้ก็จะช่วยในแผนกต่อไปด้วย So characters are the same, but I think characters can be divided in two main categories of jobs. There are people who draw characters like these, and this is not a very technical character drawing. ในส่วนของ character design อาจารย์ฟานูบอกเราว่ามันจะมีคน2คนในพาร์ทนี้นะครับที่จะจัดการกับงานด้าน character design เป็นหลักนะครับแล้วก็อย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับเป็น character design
I'm sorry, what would you say about this picture? This is not technical character design. It's basically illustration because you can't animate something look like this, right? อันนี้มันยังไม่ใช่ character design ที่เรียกว่า technical character design นะครับยังเป็นเพียงภาพประกอบเพราะจะสังเกตได้ว่าเป็นภาพที่เราเห็นคร่าวๆเองว่าตัวละครจะหน้าตาอย่างไรแต่ยังไม่ได้สามารถที่จะบอกได้ว่าตัวละครจะไปขยับอย่างไร So there's this very artistic part when you have to think of characters, what they will look like, and you don't care about the proportions and that everything has to look right. You just have to have ideas with characters. เพราะฉะนั้น character design ท่านแรกครับเขาจะเป็น character design คนที่เป็นคนที่จินตนาการลงไปคนแรกนะครับเขาจะเขียน character ลงไปโดยคำนึงถึงเพียงแค่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีเรื่องของสัดส่วนส่วนสัตว์ที่ถูกต้องนะครับแต่เขาจะคำนึงถึงแค่ว่ามันใช่หรือยังนะครับเขาจะเป็นคนประพันธ์คนแรกนะครับก็คือเป็นคิดว่าตัวคาแรคเตอร์ตัวนี้ใช่หรือยังสำหรับการที่จะใช้ในแอนิเมชันเรื่องนี้ And just to note that this is from Jules Rigol, who is a French artist who works mainly with American clients, and he does a lot of work for Netflix and this kind of productions. He doesn't work on French productions much. อันนี้ก็เป็นผลงานของเพื่อนอาจารย์ฟานูนะครับก็คือเป็นศิลปินชาวฝรั่งเศส That could you pronounce her name again? Jules Rigol. Rigol. Okay. ครับก็คือว่าเป็น Lots of R's. a lot of R ใช่ครับเป็นผลงานของศิลปินท่านนี้ที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับโปรดักชันของอเมริกันนะครับแล้วก็มีผลงานลงใน Netflix ด้วยครับ Yeah, he worked on Dragon Hunters. I don't know the English name of this show, but he worked on a lot of Netflix productions. Basically, he works a lot for Netflix. Character designer คนนี้คือทำงานให้กับการ์ตูนหลายเรื่องที่ฉายใน Netflix นะครับ This is something that's a bit different. It's a character for an ad, so very short production time. So Juliette, who did the character design there, she had to be full of ideas. So as you can see, there are different outfits, different things that she gave the directors, but the characters are already very easy to animate because there are expressions and thin lines, etc. It's not an illustration, it's also pretty informative about the character, even though there are different outfits. อันนี้เป็นคาแรคเตอร์ที่ทำสำหรับงานโฆษณานะครับเป็นเหมือนการ์ตูนที่ใช้ในงานโฆษณาซึ่งงานโฆษณาเนี่ยจะมีระยะเวลาที่สั้นนะครับแล้วก็ต้องใช้ความรวดเร็วในการผลิตมากกว่างานแอนิเมชันที่เป็นภาพยนตร์แบบที่เป็นฟีเจอร์ฟิล์มมากนะครับดังนั้นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่บอกว่าคาแรคเตอร์ดีไซเนอร์ท่านนี้ที่ทำงานเนี่ยเขาก็จะพยายามเขียนภาพมาในหลากหลายมิติหลากหลายแองเกิลนะครับเพื่อที่จะให้ดีเรคเตอร์หรือผู้กำกับเนี่ยเข้าใจได้ง่ายที่สุดว่าคาแรคเตอร์มันจะมีอารมณ์มีมูดอย่างไรนะครับในขณะเดียวกันตัวเส้นและก็ตัววิธีการลงสีหรือการให้เส้นที่มีแบบขอบที่เล็กหรืออะไรเงี้ยนะครับก็เป็นวิธีการทำงานเพื่อที่จะให้มันเกือบจะพร้อมแล้วสำหรับการจะเอาไปแอนิเมตนะครับหรือเอาไปแอนิเมตเอาไปทำให้มันเคลื่อนไหวได้ง่ายนะครับ And this is different. This is technical character design. So after people who are like the main artists on character design come and do the pretty drawings basically, and they give the style of the movie, someone has to come and perfect everything and make sure animators will be able to draw the characters. So what does a character look like when it's looking up? What does it look like from the back, etc.ถัดจาก character designer คนแรกครับที่เป็นคนจินตนาการแล้วก็เป็นคนดูเรื่อง stylish ต่างๆใน character เรียบร้อยแล้วเนี่ย character จะถูกส่งต่อมาที่อาจารย์ท่าน call technical character design นะครับก็คือจะเป็น technician ที่เข้ามาช่วยดูเรื่องของการทำให้ character ที่ถูกออกแบบแล้วเนี่ยมันถูกไปทำให้เกิดเป็นภาพที่ส่งต่อไปที่ animator ได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำให้เห็นว่า make sure ให้ว่าทุกอย่างตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็คือเขียนคาแรคเตอร์ให้ครบทุกด้านเพื่อให้คนที่จะแอนิเมตเขารู้ว่าเวลาคาแรคเตอร์จะเงยหน้าก้มหน้าหันซ้ายหันขวาเนี่ยจากคาแรคเตอร์ตัวแรกที่มันเป็นแค่ pre design นะครับมันเป็นอย่างไรครับ This is from The Swallows of Kabul, French movie. I came out,
4 or 5 years ago. อันนี้เป็นหนึ่งในผลงานจากภาพยนตร์เรื่องเป็นซีรีส์แอนิเมชันเรื่อง Swallows of Kabul. Swallow of Kabul นะครับออกมาฉายในฝรั่งเศสประมาณ5 ปีที่แล้วครับ Technical character design is especially important in TV series where most of the animation work is sent overseas. Feature films are animated in France, but lots of TV series are animated in Asia, especially Korea and Malaysia, คือ Philippines. ครับอีกหนึ่งความสำคัญอย่างมากเลยของ technical designer character designer เนี่ยเนื่องจากว่าชีตเหล่านี้มันจะไม่ได้ถูกถ้าเป็น feature film คือเป็น animation ขนาดยาวมันจะถูกทำและถูกผลิตที่สตูดิโอในฝรั่งเศสนะครับผมคิดว่านี่คือแบบการที่เราทำให้ communication มันเข้าใจง่ายแต่ว่าถ้าเป็น TV series นะครับตัว production นะครับจะถูกส่งมาที่ประเทศด้านทางฝั่งเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลีใต้นะครับหรือว่ามาเลเซียอินโดนีเซียครับก็คือเลยทำให้ความสำคัญของ technical character design จึงมีความสำคัญมากเพราะมันต้องส่งตัวนี้มาให้ทีม production ที่อยู่อีกฝากหนึ่งของโลกเนี่ยเข้าใจว่าตัวละครเนี่ยต้องขยับอย่างไร As you can see, like here it's written character design by Bertrand Dodesco, but Bertrand Dodesco is not the one who did these drawings. It's someone else who took Bertrand's character design and then did the technical drawings. So it's Anthony Quinn who did the technical drawings. 2 different people worked on this. มี2 คนที่ work ใน character sheet นี้นะครับก็คือคนแรกคนที่ชื่อ the first one called Bertrand Dodesco. Bertrand Dodesco เนี่ยนะครับคนแรกเนี่ยไม่ได้คือเขาเป็นคนออกแบบแต่เขาไม่ได้เขียนชีตตัวที่เป็น technical design ส่วน second monsieur The second one is Anthony Quinn. Anthony Hugh นะครับก็คือคนที่2เป็นคนเขียนครับขออภัยสำหรับการออกเสียงชื่อต่างๆด้วยนะครับอาจารย์ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ Just another example of technical character design in TV series. You have to think about expressions and things like these. อันนี้เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือ facial expressions นะครับสำหรับการเป็น1 พาร์ทของ technical character design ครับ So another thing that's done mostly in feature films is make animation tests of characters. We also do that in France, but the only public example I could find is American. But it's interesting because, as you all know, Moana is a 3D movie, and this is 2D animation. But this was done to test out how the characters would move. And we also do that in France on feature film productions. ช่วยกันเลยไหมคะ ครับได้ครับผม นะคะก็อันนี้คุณฟานูพาเรามาถึงจุดที่เรียกว่า animation test นะคะก็คือว่าเหมือนกับมาเทสดูว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งจะทำกันในฟีเจอร์ฟิล์มนะคะแล้วก็คุณฟานูพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งที่เราน่าจะรู้จักกันดีด้วยคือมัวนาครับแล้วอาจารย์ท่านเหมือนบอกว่าจริงๆแล้วตัวการ์ตูนเป็นการ์ตูน3 มิตินะครับแต่ว่าสิ่งที่มันน่าสนใจคือมันถูกทำ pre test ในแอนิเมชัน2 มิตินะครับ and is this done in France Oh no, this is not French. This is the only non-French thing that we will see because most of the tests are not made public, so I can't show them here. But we had tests done for Calamity. There's a test for the Swallows of Kabul. I've seen tests from a lot of different movies. So yeah. ครับอาจารย์ท่านพยายามจะโชว์เทสหรือว่าเบื้องหลังของการทำแอนิเมตให้ดูนะครับท่านบอกว่ามันไม่ได้หาง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเทสอันนี้เป็นอย่างเดียวเลยที่ในวันนี้ที่ท่านเตรียมมาที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับแอนิเมชันในฝรั่งเศสนะครับAnd this is also done for effects and just basically everything that's going to be a technical problem during the production, like special effects and things like these. So you mean the test will check the visual effect as well? Yes, there will be special effects artists who will come and do special effects tests early in the pre-production stage. อันนี้น่าสนใจมากเลยครับคือในส่วนของ pre-production stage หรือในส่วนของการ test animation นะครับอาจารย์ท่านอธิบายว่าในฝรั่งเศสเนี่ยศิลปินหรือว่า director ด้าน special effects ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ process นี้ด้วยเลยเพื่อมาเช็คตั้งแต่ต้นว่า special effects จะถูกทำได้หรือไม่ครับตรงนี้น่าสนใจมากครับ
I don't think this is specific to France, but lots of people have heard of pilot episodes for TV series, right? And this is also something that is done for animation, but also for movies. If you want to prove to investors that your movie can be made, you have to produce a few minutes of animation and show them that what you want to do is doable. So you make a few minutes and say, yeah, my movie is going to look like that. Here's the proof that it works. ค่ะก็อันนี้คุณฟนูเล่าว่าก็คงไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นเฉพาะที่ในฝรั่งเศสนะคะแต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นสากลทั่วไปนะคะอาจารย์พัฒน์คือการทำไพลอตก่อนที่เราจะหาทุนเนาะจะได้ทุนมาผลิตนะคะเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างชิมลางโชว์ว่าทำได้นะคะ doable นะคะว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นไปได้จริงนะคะก็จะสร้างไพลอตขึ้นมาก่อนนะคะก็จะเกิดขึ้นทั้งในทีวีซีรีส์แล้วก็แม้แต่กระทั่งแอนิเมชันเองก็จะมีไพลอตก่อนนั่นเองSo here you can see on your right is the pilot of Funan, The New People, the movie I showed you earlier. And the pilot is pretty different from the final movie, which is on the left. The art style is quite different. I don't know if all of you can notice, but the lines around the character are different in the final movie. And this was because the pilot was pretty expensive and the movie did not get enough funding to have the same art style. อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่อาจารย์ท่านเอามาให้ดูแล้วก็ให้เราจับสังเกตดูว่าทางขวานะครับสองช่องบนล่างทางขวาเนี่ยเป็นไพลอตส่วน2ช่องบนล่างทางซ้ายเป็นตัว Final นะครับที่แอนิเมชันสำเร็จแล้วเราจะเห็นได้ว่าในหลายๆอย่าง depth แล้วก็พวก contrast ต่างๆเนี่ยในไพลอตมันมี quality สูงกว่านิดหนึ่งนะครับแต่อันนี้อาจารย์ท่านให้สังเกตเราบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากตรงนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าในตอนไพลอตเนี่ยคือมันมีราคาค่อนข้างสูงคือลงทุนกับไพลอตไปค่อนข้างมากนะครับในขณะที่พอตอนที่ไปทำออกมาเนี่ยบัดเจ็ตมันอาจจะมีน้อยลงหรือว่ามีไม่ถึงนะครับคุณภาพก็จะต้องถูกปรับครับ And next is an example of a pilot, like a French pilot I worked on 2 years ago, which is called The Character of Rain by Lian Shouhan. ต่อไปจะเป็นงานที่ท่านอาจารย์ฟนูเคยได้ร่วมงานกับท่านผู้กำกับนะครับท่านอาจารย์ฟนูจะเป็น Assistant Director ในงานนี้นะครับผม Could you tell me again about the name of the films? The film is The Character of Rain or Amélie. It has 2 names. Amélie or The Character of Rain. ครับผม Thank you. อันนี้เป็น animation. It's move. See, you can see that it's moving. This is circle. Okay. Hopefully it will work. And the circle is just a signal for us to wait. For the crucial part. Yeah, it's communicating. Yeah, ใช่ไหมฮะมันเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งนะฮะว่าให้รอคอยในสิ่งที่ยอดเยี่ยมในสิ่งที่กำลังจะมาต่อจากนี้ Okay. I didn't know it happened. นะครับ Somehow student knows what you're gonna show them. Like, you can see the noise like hui hui hui. It's working. มาแล้วครับทุกคน Look at the movie and convince investors. So as you can see, it looks pretty finished. It's a very well-made product. อันครับผมอาจารย์
ครับอันนี้คือ pilot ตัวอย่างหนึ่งนะครับคือเป็น pilot ที่อาจารย์ท่านก็เคยได้มีโอกาสร่วมงานจริงๆอาจารย์ท่านก็คือร่วมสร้างงานชิ้นนี้ด้วยนะครับเราจะเห็นได้ว่า pilot เนี่ยดูแบบ well made มากก็คือเหมือนกับว่า finishing นะครับแล้วก็เป็นผลงานที่นำไปเพื่อจะโน้มน้าว investor หรือว่าผู้ลงทุนเพื่อจะให้มาลงทุนสร้างออกมาเป็นซีรีส์ออกมาเป็นแอนิเมชันจริงๆครับ I think we'll have to skip the pilot, but I can send it to anyone who's interested later. I'm sorry. No, you didn't say sorry. No. We can either wait for the circle, or we can either I can try to show it to you like directly on YouTube after maybe if you're interested and we have time. Okay. Yes. Okay. That's the animation tests. Not supposed to be there. Okay, so after we're still in pre-production there, and after the pilot has been produced, usually you will get some. Yeah, that's the part I was talking about. If you want to make animation, you have to have a lot of money. ถ้าคุณต้องการจะสร้างแอนิเมชันอันนี้ผมว่าทุกคนแปลได้นะฮะก็คือว่าถ้าคุณต้องการสร้างแอนิเมชันคุณต้องการเงินเยอะๆครับ If you want to tell a story and you pick animation, you basically picked the most expensive way of telling your story. ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่าเรื่องนะครับในแอนิเมชันส่วนใหญ่แล้วคุณก็จะเลือกทางที่มันแพงที่สุดนะครับในการที่จะเล่าเรื่องนั้นคุณก็อยากได้เงินเยอะที่สุดนะครับนั่นคือแอนิเมชันใช่ครับซึ่งทางที่แพงที่สุดต่อการทำอะไรที่เกี่ยวกับการเล่าเรื่องก็คือแอนิเมชันเนี่ยแหละครับนะฮะ I mean, it's no surprise, like the most expensive movies made are mostly animated. You think Avatar and this kind of thing, it's not just like live action, it's basically animation, even if it's not called animation. เพราะฉะนั้นที่แพงที่สุดคือ ครับ หนังแอนิเมชันนั่นเอง หนังแอนิเมชันนะครับคือใช้ทุนสูงแม้กระทั่งหนังเรื่องอวตารที่อาจารย์ท่านเมนชั่นขึ้นมาว่ามันไม่ใช่ live action แต่มันเป็นแอนิเมชันนะครับในมิติของท่านที่อาจารย์ท่านตีความไปมันต้องลงทุนค่อนข้างเยอะ So same goes for 2D animation, and in France we have a very strong system to finance movies in general, but especially animation. So these are just a few like kind of papers you have to fill in to get financing for your movie. Would you mind, Ajahn A? Thank you. ในฝรั่งเศสเนี่ยก็ต้องถือว่าโชคดีเนาะอาจารย์เอฟังจากตะกี้นี้นะคะก็คือมีระบบในเชิงงบประมาณที่จะสนับสนุนด้วยนะคะแต่อย่างนั้นก็ตามเหล่านี้ก็คือเอกสารที่เราต้องเข้าไปเกี่ยวพันนะคะนอกจากเราจะวาดเส้นเราจะทำ background color แล้วเราต้องไปทำเอกสารด้าน financing ด้วยนั่นเองนะคะอาจารย์หาทุนค่ะ Of course, like the government in France supports animation, but there's also European funds and lots of private funds as well. So if you want to make a short film in France, you can always like find different type of funds to finance your short film or your feature film, and of course TV series as well. คือนอกเหนือจากแหล่งทุนจากรัฐบาลคือฟังแล้วตื่นตันครับคือจะบอกว่าคือแหล่งทุนในฝรั่งเศสก็มีหลากหลายนะครับก็คือว่านอกเหนือจากรัฐบาลแล้วนะครับก็ยังมีการรวมกลุ่มทุนเนาะจากทางยุโรปก็เหมือนเป็นสหพันธ์อะไรเงี้ยนะครับเป็น European country ครับร่วมกลุ่มทุนร่วมกันทำอะไรเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งภาคเอกชนก็มีทุนสนับสนุนตรงนี้นะครับคุณฟานูใช้คำว่าเราจะหาทุนได้เสมอเราจะหาทุนได้เป็นคำที่เร้าใจมากเราจะหาทุนได้เสมอฮะเสมอคือมีเงินตลอดไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะสร้างได้ครับรวมถึงช็อตฟิล์มด้วยรวมถึงแม้กระทั่งในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ต่างๆครับ So once the financing is secure, I'm saying it like that, but it takes a long time. So once you've got some money, you still have some bits of pre-production left. So there's, of course, everyone knows about the storyboards, right? หลังจากมีเงินแล้วเราก็ไปต่อหลังจากมั่นใจได้แต่คุณฟานูก็บอกว่าใช้เวลานะคะเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาทีเดียวในการที่จะ secure หรือว่าหา funding ได้แน่นอนแต่หลังจากนั้นเราก็จะไปสู่ storyboard ขั้นตอนของ storyboard ครับแล้วทุกคนก็รู้จัก storyboard ดีครับ So what is storyboard? Lots of students again they come into animation school and they think oh I'm going to do storyboards and have like a rough drawing of what's going on in the movie.
but it's more than this. You have to think like framing, composition, what it looks like, but also the action. The action is very important. So I'll show you another example after, but it's more important to think about how the character will move rather than how good it looks. คือปกติแล้วเด็กๆที่เข้ามานักศึกษาที่เข้ามาเรียนในอุตสาหกรรมแอนิเมชันในภาพยนตร์ก็โดยเฉพาะแอนิเมชันนะครับก็จะมักจะคิดว่าเราอยากจะมาทำงานด้าน storyboard แล้วก็แค่เราก็มักจะคิดว่ามันเป็นแค่การเขียนรูปคร่าวๆนะครับเป็นการเขียนรูปหยาบๆลงไปแต่จริงๆแล้วอาจารย์พนุบอกว่ามันมากกว่านั้นนะครับก็คือว่ามันเป็นเรื่องของการกำหนดนะครับการจัดการของว่าตัวละครจะอยู่ตรงไหนจะเล่าเรื่องอย่างไรเป็นการกำหนดมุมภาพแล้วก็ camera angle ต่างๆนะครับในการเล่าเรื่องนึกอะไรไม่ออกนึกถึงอาจารย์ประกรณ์นะครับอาจารย์ประกรณ์ของเรานะครับกับวิชา storyboard นะครับ So he's like, this is not moving, this looks like still images, but a good storyboard is something that will be easy to be made into an animatic. Animatic is moving storyboard with sound, and this is what I'm going to show you after. So I'll let you translate and try to... storyboard เนี่ยสิ่งสำคัญสุดๆเลยนะครับก็คือว่ามัน storyboard ที่ดีคือ storyboard ที่เมื่อทำเสร็จแล้วนำเอาไปทำเป็น animatic ได้ง่ายมากนะครับนำเอาไปต่อเนื่องกันใส่เสียงเข้าไปมันแทบจะกลายเป็น animatic ได้แล้วเลยนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ท่านกำลังจะโชว์ animatic นะครับอาจารย์ท่านบอกว่า So this is French. I guess that a lot of you watch this. This is Arcane, and this is a storyboard sequence from the show. You filthy traitor. Vander had his chance. So as you can see, like very, very precise character acting already. Really strong expressions, and even though this is all going to be remade in 3D, it's really important that you show the emotions and show the action in the storyboard. อันนี้ก็เป็นการ์ตูนหรือว่าแอนิเมชันที่พวกเราทุกคนน่าจะเคยดูครับเรื่อง Arcane นะครับอันนี้คือแอนิเมติกที่ถูกทำเป็น2มิตินะครับถึงแม้ตัวแอนิเมชันจะเป็น3มิติครับแต่อาจารย์ท่านบอกว่าจะสังเกตเห็นได้ว่าacting ของตัวละครนะครับต่างๆถูกทำอย่างเกือบจะสมบูรณ์แล้วในการบล็อกในการวางจังหวะนะครับในอนิเมติก2มิติ And I think you can see like one character is orange, the other one is blue, and this is done to give a clear idea of who is who, even though the drawings are not like super precise. So if one character is orange, it's going to be orange throughout the scene, and the other one will still stay blue, so we can understand easily what's happening. สิ่งสำคัญที่สุดของการทำแอนิเมชันหรือ storyboard ก็คือไม่ให้คนดูสับสนว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ดังนั้นก็จะสังเกตเห็นได้จากอนิเมติกครับตัวละครสีฟ้าก็จะถูกระบายเป็นสีฟ้าซะส่วนใหญ่เราจะได้รู้ว่าใครเป็นตัวละครสีฟ้าแล้วใครเป็นตัวละครสีส้มนะครับสำหรับทั้ง whole sequence ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ Yeah, sorry, they only put the fight scenes online, but they are really strong draftsmen, but they don't care about how it looks. They want to show the action and just like have the director understand what they were going for with the action and the framing. So you can see like there are grids on the screen, and these grids are meant to show perspective and not care about exactly how the background will look like. ครับสังเกตว่าการทำอนิเมติกแบบนี้ครับเขาจะทำเพื่ออาจารย์เขาบอกว่ามันหาดูได้แค่เฉพาะที่เป็นแอคชั่นซีนนะครับทางออนไลน์ซึ่งมันทำเพื่อที่จะให้ดีเรคเตอร์ดูเราเข้าใจว่าแอคชั่นสไตล์ของตัวแอนิเมติกหรือแอนิเมชันเรื่องนี้มันจะออกมาอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาจะตัดฉากทิ้งหมดเลยก็คือจะทำเป็นแบบเป็นตีกริดเป็นเปอร์สเปกทีฟเพื่อให้มันเหลือแต่การเล่าเรื่องของตัวละครที่จะชกตีกันนะครับ After storyboard is done, and one thing is important that you heard there, the voices of the character are already there. But even if you, as a student, don't have your voice actors or whatever ready, it's really important to have actual sound and maybe test music, and you can record yourself if you want to do a proper animatic. You don't have to have like voice actors and stuff. You can record yourself, but you need to have
voices, sound, like sound design, some kind of thing. It can be rough, but has to be there. ในขั้นตอน Animatic เราจะสังเกตได้ว่ามันมีเสียงมีอะไรเข้ามาค่อนข้างเรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์เขาบอกว่าในอุตสาหกรรมจริงเสียงมันจะทำในขั้นตอนนี้แหละมันจะต้องเข้ามาไกด์นะครับแต่ว่าเราในฐานะที่เป็นนักเรียนบางทีเราไม่มีทีมเสียงช่วยเราไม่ได้มีแบบคนภาคมาช่วยเราอะไรเงี้ยเราต้องทำด้วยตัวเองเราควรจะต้องทำในความคิดของอาจารย์ท่านมองว่าตรงนี้เป็นเหมือนกับเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำอย่างมากแม้กระทั่งว่าต้องอัดเสียงตัวเองลงไปเป็นไกด์แล้วมันจะไม่ได้ใช้จริงก็ต้องทำครับ After storyboard is the part, this is something that I used to do a lot, that this was my job first when I first started in animation. I did the color keys for Funan. I keep talking about this movie, but I worked on it a lot. So color keys, what are they? If you want to make a movie, you're going to have colors in the movie, right? อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ฟนูเขาบอกว่าตอนที่ท่านเริ่มอาชีพของการทำแอนิเมชันท่านก็ไปเกี่ยวข้องบ่อยมากแล้วท่านก็เป็นคนที่อยู่ในแผนกของการทำสีนะครับแล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยท่านได้ทำหนังที่ชื่อแฟนแนนนะครับผมแล้วก็สีเป็นสิ่งสำคัญถ้าเราอยากทำแอนิเมชันเราก็ควรที่จะรู้ว่าสีของมันอยู่ตรงไหนหรือว่ามันควรจะมีสีอะไร So what are color keys? Once you've got the storyboards, you have rough framing and the characters. So you have images you can work on color-wise. You don't need a very precise drawing, but you need some storyboard parts to start on color keys. There are rough paintings of the colors, and they're meant to show what the movie will look like, but very roughly. And the focus is on colors, not drawings. ค่ะก็หลังจากมี storyboard แล้วนะคะอาจารย์ก็จะเริ่มมาสู่การที่ให้สีแต่ว่าก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ว่าให้เห็นเหมือนอารมณ์เหมือน mood and tone นะอาจารย์ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะก็จะเริ่มลง painting แล้วก็สีที่เป็นคีย์เป็นหลักค่ะในการทำ color key ในขั้นตอนนี้ท่านอาจารย์บอกว่าเราไม่ได้โฟกัสที่การ drawing ว่ามันถูกต้องไหมในเชิงฉากในเชิงความถูกต้องของสิ่งที่จะอยู่ในฉากแต่ว่าเราจะโฟกัสไปแค่ที่สีเท่านั้นเลยเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าหนังทั้งเรื่องเนี่ย mood ของมันเนี่ยไม่ว่ามันจะเปลี่ยน sequence เปลี่ยนซีนมันจะเปลี่ยนไปอย่างไรแล้ว mood ถึงสีเนี่ยเราจะโฟกัสแค่เรื่องของสีเป็นหลักนะครับ The whole point of pre-production is to prepare for the production of the movie. So like storyboard, where you have very precise acting and very good idea of what the action will look like, here the color keys, they are meant to be helping the background team to understand what the sequence will look like, right? And so they have a lot of info, but they're not very well drawn most of the time. It's just that you need this to give the background artist, and so they can draw the final background. ในขั้นตอนการทำงาน pre-production นะครับเพราะมันชื่อว่า pre-production เนาะขั้นตอนนี้มันคือการเตรียมความพร้อมทั้งหมดเลยอาจารย์ท่านบอกว่า storyboard ก็คือการเตรียมความพร้อมให้เราเข้าใจว่า action หรือ sequence ต่างๆที่จะเกิดจากการเล่าเรื่องเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรในส่วนของ color keys เนี่ยมันคือการเตรียมความพร้อมให้ในอุตสาหกรรมใหญ่มันก็จะมี background team เนาะก็จะมีพี่ๆน้องๆที่เป็นคนลงสีอีกทีนึงเป็นทีมเพราะฉะนั้น color keys เนี่ย director ก็จะเป็นคนที่จะกำหนดนะครับว่าหลังจากที่กำหนดสีไว้แล้วเนี่ย background team ก็จะเข้ามาแล้วก็จะ improve สีขึ้นไปตามที่ถูกไกด์ไว้จากที่เห็นในภาพนี้ครับ So once all of this work, like the preparation work is done, if you're lucky and you have money and everything goes smoothly, then you can start on production. That's like the biggest part of making the movie, because all of this is done with a small team, and then production is where the big guns come in, and there's lots of people and big teams. อันนี้คือขั้นตอน crucial เนาะอาจารย์ก็บอกว่าถ้าทุกอย่าง go smooth lucky เงินถึงมันก็จะแบบไปถึงขั้นตอนต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับแกบอกว่าในขั้นตอน preparation ใช้คนน้อยกว่าเยอะมันเป็นแบบทีมที่เล็กกว่าเพราะเป็นการเตรียมความพร้อมดังนั้นแล้วถ้าทุกอย่าง go smooth เวลามันเข้ามาในขั้นตอน production มันจะเป็นอีกขนาดหนึ่งนะครับมันก็จะมาเจอกับทีมที่มีคนที่จำนวนเยอะกว่ามาก So what's in production? Well, it's a bit like pre-production. It's divided in different departments. So one of them is the layout department, and specifically this is background layout. So something that's meant to show the background
as precisely as possible, but it's not in color. Sometimes it's just lines. And as you can see, the characters up there, there are characters from the storyboard. They're not well drawn yet. ในขั้นตอน production นะครับก็จะมีหลายแผนกเลยเขาบอกว่าในขั้นตอน production เนี่ยจะมีหลายแผนกเหมือนกับ pre-production นี่แหละครับแล้วหนึ่งในแผนกที่สำคัญนะครับที่อาจารย์ท่านเมนชั่นขึ้นมาก่อนก็คือแผนกคนที่ทำ layout นะครับคนที่ทำ layout อาจารย์ท่านบอกให้สังเกตว่ามันเป็นการจัดของภาพให้ค่อนข้าง present ก็คือแบบเป็นเกือบจะเป็นปัจจุบันที่สุดแล้วของหนังนะครับแล้วก็จะสังเกตว่า layout จะถูกจัดวางในภาพขาวดำก่อนเท่านั้นนะครับ This is from Rémi Chaillet's first movie, Long Way North. อันนี้มาจาก animation เรื่องThe Calamity Long Way North. That's Calamity is his second movie, and Long Way North is the first one. I'm sorry. Calamity เป็นภาพยนตร์ animation เรื่องที่2นะครับอันภาพยนตร์เรื่องแรกชื่อ Long Way North ครับอันนี้เป็นฉากจาก animation เรื่องนั้น This is also background design, but it's for a TV series. It's Ogi Next Generation, I think. It's a XLM propriety, and it's different, but it serves the same purpose, which is to show the background, and it will be used for animation. So every object is precisely drawn, and it won't be changed when going through the color process. อันนี้เป็น layout ของ animation อีกเรื่องหนึ่งที่เป็น TV series นะครับแล้วก็คุณจะเห็นได้ว่ามันแตกต่างกันมากเลยแต่มันถูกใช้ในหลักการเดียวกันนะครับก็คือว่าภาพจะสังเกตเห็นพวกเส้นหรือตำแหน่ง object ต่างๆที่ถูกเขียนขึ้นมานั้นมันถูกเคลียร์เส้นถูกอะไรแล้วดังนั้น object ที่ถูกวางไว้ในฉากเหล่านี้จะไม่ถูกขยื่นแล้วนี่คือ layout ที่ layout designers หรือแผนก layout ได้กำหนดไปแล้วว่าอะไรต้องอยู่ตรงไหนนะครับ So this is another shot from Funan, and this is character layout. So what's character layout? Once you have the backgrounds drawn and you want to start on animation, you have, at least in France, what we do is we have a team come in that will draw poses of the characters. If you have a lot of money, you can have like several poses per shot and per character. And if you don't have a lot of money, you draw at least one pose for each character. And that's the case here. It's a shot from Funan, and all of the characters are drawn, and they are meant to help the animators, but they're not. This is not animation yet. This is just a still drawing. น่าสนใจมากครับตอนที่อาจารย์ท่านพูดถึง layout เหมือนท่านจะเมนชั่นว่ามันมี background layout แล้วมันก็มีอันเนี้ยครับที่เขาเรียกว่า character layout นะครับคือในฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีการทำหลังจากทำ background layout แล้วก็จะทำ character layout ได้ด้วยว่าตัวละครตัวไหนยืนตรงไหนวางตำแหน่งการจัด pose หรือท่วงท่าของตัวละครอาจารย์ท่านเมนชั่นว่าถ้าเรามีเงินเยอะนะครับอาจารย์ใช่ไหมในแต่ละหนึ่งเราจะได้หลายโพสเลยเราจะทำได้หลายโพสคือมาเลือกได้อีกเนาะหมายถึงดีเรคเตอร์เนี่ยก็คือมีทุนในการที่จะทำให้ตัวละครเนี่ยวางโพสได้หลายแบบแถมเราเอามาเลือกใช้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างแต่ถ้าเรามีเงินไม่เยอะเนี่ยนะครับเป็นโปรดักชันที่เล็กลงมาเนี่ยเราก็จะวางเลเยอร์โพสเดียวนะครับเท่าที่จำเป็นที่จะใช้อันนี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่มาจากแอนิเมชันเรื่องแฟนแนนนะครับThis is where the strongest draftsmen work. People who are really good at drawing characters, they usually go in layout departments rather than full-on animation. It's really hard to find really good layout men and layout women for feature films in France. ในส่วนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับท่านอาจารย์บอกว่าพาร์ทนี้เป็นพาร์ทที่ต้องการบุคลากรที่เก่ง drawing มากๆที่เขียนรูปเก่งที่สุดละพาร์ท layout เนี่ยท่านบอกว่ามากกว่าตอนที่จะไปทำแอนิเมชันซะอีกคือเราต้องการบุคลากรทั้งจากใครก็ตามซึ่งหายากด้วยกำลังจะบอกว่าคุณฟานูมาหาที่ดิจิทัลอาร์ตรังสิตสงสัยผมว่าชัวร์เลยเพราะฉะนั้นหาได้เชื่อไหมเดี๋ยวหาได้ครับอยู่ดีๆก็มีไทยอินฮะเดี๋ยวเราไปหลังใหม่ครับผมครับ You can continue So I talk a lot about feature films because that's what I mostly do, but animation in TV series, at least in France, is a bit different.
It's different technique because animation is expensive and a TV series is super long, so you have to find ways of animating things without it taking a lot of time, thus a lot of money. อาจารย์ก็บอกว่าถึงแม้อาจารย์ท่านจะพูดถึงเรื่องฟีเจอร์ฟิล์มเยอะครับมันเปลี่ยนเพียงเพราะว่าท่านอาจารย์มีประสบการณ์กับฟีเจอร์ฟิล์มเยอะกว่าทำการ์ตูนซีรีส์นะครับเพราะเขาบอกว่า2อุตสาหกรรมนี้ถึงจะอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันแต่เป็น2ประเภทที่มีความแตกต่างกันนะครับเพราะว่าในส่วนของการ์ตูนซีรีส์ครับมันมีขนาดที่ยาวบางทีมันมีแบบ20ตอน30ตอนแล้วมันก็รันโอเวอร์ไปเรื่อยๆมันจะไม่เหมือนตัวที่เป็นฟีเจอร์ฟิล์มที่มันจบในชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยนะครับอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าในขั้นตอนของการทำแอนิเมตเนี่ยทีวีซีรีส์มันเลยต้องมานั่งคิดกระบวนการที่ว่าจะทำยังไงดีให้กระบวนการทำแอนิเมตมันทำได้ค่อนข้างเร็วและต่อเนื่องครับ So on your left, you can see a layout from the pilot I tried to show you earlier. And on your right, these are layouts for a TV series. And in a TV series, we will use puppet animation. But for some shots, the puppet is not, the pose is too strong and it's too different from the rest of the animation. So someone will have to come in and draw the pose, the extreme pose, so that a puppet can be made out of the drawing or the puppet can be adapted. So there's also a layout portion in TV series, but it's not for every shot in like movies. Just to make sure that I understand this correctly, the animation series that using puppets, it means that sometime or some shot, the drawer need to draw the pose first. Yes, the extreme poses are drawn, and okay. They will find like it can be fully animated for this shot, or it can be like the puppet can be changed to match the extreme pose that's drawn by the layout man. I see. Thank you. สองอย่างนี้คือต่างกันนะครับทางซ้ายจะเป็นภาพที่มาจากฟีเจอร์ฟิล์มจะเห็นว่าเลเยอร์เป็นแบบนี้แต่พอทางขวาจะเป็นเลเยอร์ที่ทำสำหรับทีวีซีรีส์แอนิเมชันซีรีส์นะครับแล้วแอนิเมชันซีรีส์ด้วยความที่มีขนาดยาวนะครับแล้วใช้ทุนน้อยกว่าเนี่ยในการแอนิเมตต่างๆก็จะใช้เทคนิคที่เรียกว่า puppet animation นะครับซึ่งหลายท่านในนี้น่าจะรู้จักดีพวกเรารู้จักดีนะครับก็คือการทำด้วยใช้โปรแกรมนะครับมาช่วยนะครับโดยที่ไม่ได้ draw เป็น frame by frame animation ทั้งหมดแบบ feature films นะครับดังนั้นในหลายๆครั้งการวาง layout ต่างๆก็จะแตกต่างแล้วก็ไม่ได้วาง layout ทุกช็อตด้วยไม่เหมือนแบบใน feature film ก็คือต้องมีการทำ layout ไว้สำหรับทุกๆขั้นตอนทุกๆภาพนะครับแต่ว่าพอเป็น puppet เนี่ยพอเป็น TV series เนี่ยก็จะมีการวาง layout สำหรับบางช็อตเท่านั้นที่บางทีแบบมัน extremely pose ครับเหมือนกับว่าเราเป็น pose ที่แปลกหรือเป็น pose ที่มันทำได้ยากนะครับก็จะมีการ draw ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นไกด์สำหรับการทำ puppet animation I hope I translate it right for you guys. So all of these videos are from Klaus, which is a Spanish movie which was mostly done with French people because we are neighbors and there's a lot of animation workers in France. So tons of people moved to Spain to make Klaus. Of course, there were also Spanish people, but lots of these shots are made by French people. That's why I picked this one. Let us translate first. You can. ค่ะคุณฟนูแชร์ว่าอย่างเรื่อง Klaus เนี่ยจริงๆแล้วเป็นของสเปนอาจารย์แต่ปรากฏว่าคนทำไปจากฝรั่งเศสซะเยอะไหลกันไปรัวๆเลยเพราะบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะแล้วจริงๆก็คือในสเปนขาดแคลนบุคลากรด้านแอนิเมชันฝรั่งเศสมีเยอะกว่าก็เลยไปที่นู่นเดี๋ยวจะมีจากไทยไปด้วยเพิ่มเติมหลังจากรายการ Second Thai in ครับ So I think like lots of animation students already know about this, but that these are the basic steps of animating a shot, and of course it starts with rough animation. ครับหลายๆนักเรียนหลายคนน่าจะรู้จักขั้นตอนนี้แล้วนะครับซึ่งแต่อาจารย์ท่านก็ยังอยากให้ดูว่านี่เป็น basic step นะครับสำหรับการทำ animation หยาบๆนะครับคือ rough animation นะครับการทำ animate ภาษาไทยก็คงจะเรียกว่าการทำ animate คร่าวๆแล้วกันครับ So that's not an internet problem. It's just that not all of the poses are drawn in rough animation. Just the main poses and some breakdowns. I won't go into too many details because we don't have the time. But this is very rough, and
it has to be cleaned up several times before getting colored. เมื่อกี้ที่เราเห็นไม่ใช่อินเทอร์เน็ตกระตุกนะครับก็คือว่ามันเป็น rough animation นะครับไอ้ขั้นตอนเหล่านี้คือการ draw เหล่านี้ขึ้นลงไปเรายังไม่ได้มันจะต้องถูก clean up อาจารย์ท่านใช้คำว่า clean up อีกหลายครั้งเลยกว่ามันจะสมบูรณ์กว่าจนมันจะสมบูรณ์จนกระทั่งเอาไปลงสีได้นะครับอันนี้เป็น animation ขั้นแรกสุดเลยคือเขียนหยาบๆคีย์ห่างๆนะครับแล้วก็เป็นแค่ main key ด้วยครับ So this next step is something that basically all of my students skip. It's called tie down. Tie down is you have the rough animation and you need to clean up the drawings on the first pass because you can't do something like that's extremely clean from the animation I showed you before. So there's a first pass of cleanup that's done, but it's not really cleanup. It's called tie down. And again, not all of the poses are drawn or not all of the parts of the characters. So here's tie down. อาจารย์ท่านบอกว่าอันนี้เป็นส่วนที่แบบเหมือนนักเรียนของท่านน่ะจะไม่ชอบที่สุดละ ในขั้นตอนทั้งหมดของการทำแอนิเมชันผมลืมบอกไปนะครับอาจารย์ท่านเคยเป็นอาจารย์สอนอยู่ในมหาวิทยาลัย3 ปีนะครับแต่ปัจจุบันก็คือทำเป็นผู้กำกับเป็นผู้ช่วยผู้กำกับนะครับท่านบอกว่าขั้นตอนตรงนี้เรียก tie down tie down ไหมคะ tie down Yes, that's called tie down in French as well. So, you can see there are like small drawings, like bars with numbers and stuff. And these are animation charts. They are there to help the person who will do the final drawings, and they give info about how these drawings should be made, like what kind of in between should be drawn. So these charts are really important, and this is something that you have to learn if you want to be an animator, is to read an animation chart. Okay. ในขั้นตอนถ่ายดาวที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีชาร์ตที่เป็นคล้ายๆกับชาร์ตเล็กๆทางขวาตอนที่อาจารย์ท่านเพลย์ให้เราดูแล้วมันกระพริบตรงนั้นน่ะมีความสำคัญมากอาจารย์ท่านบอกว่าสำหรับนักเรียนคนไหนที่เติบโตไปแล้วอยากจะเป็นAnimator นะครับก็คือในขั้นตอนนั้นเนี่ยเราจะต้องทำ Animation Chart เอาไว้เพื่อเป็นไกด์ให้สำหรับคนทำ In-Betweener ตอนที่เขาจะมาอ่านไอตัวถ่ายดาวเนี่ยนะครับมันเหมือนตัวโน้ตดนตรีนะครับเพื่อที่จะเข้าใจว่าเราจะต้องทำ Key In-Between ตรงไหนบ้างเพื่อให้ Animation มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับผม And of course, last step is the cleanup, and as you will see, like cleanup on Klaus was extremely precise. They had really thin line work, and this is done by specialized artists. Lots of people think of cleanup as something beginners will do, but it's actually really difficult, and some people make a career out of it. And really good cleanup artists, they are really hard to come by. ในส่วนต่อไปอาจารย์ท่านเรียกว่าส่วน clean up อันนี้คือเป็น animation จากเรื่องตัวอย่างจากเรื่อง Klaus นะครับที่เป็นภาพ clean up จะเห็นได้ว่าอาจารย์ท่านบอกว่าในพาร์ทนี้หลายๆคนตอนที่เข้ามาในวงการ animation ก็คิดว่าตัวเองอยากจะทำอยู่ในแผนก clean up แต่ท่านบอกว่าจริงๆแล้วเราเข้าใจว่าเหมือนว่ามันการ clean up มันเหมือนง่ายแต่ท่านบอกว่าจริงๆแล้วเป็นตำแหน่งที่ advance เกือบจะที่สุดตำแหน่งหนึ่งในแผนก animation เลยดังนั้นการ clean up จึงอาศัยหลายๆคนทำจนเป็นอาชีพได้เลยนะครับเราจะเรียกแผนกนี้หรือคนที่ทำอาชีพ clean up ครับอย่างเดียวว่า clean up artist you can make a career out of it you told us that right Yeah, there are a few cleanup artists in France, like maybe 4 or 5 people who are extremely sold out because that's their main job, that's all they do, and they're really, really good at it. ในฝรั่งเศสเนี่ยนัก clean up artist ที่แบบ extremely good เนี่ยครับคือสามารถที่จะแบบทำงานได้มีน้อยมากครับก็คือมีแค่ 4-5 คนเองครับนะครับยังขาดแคลนนะครับก็คือเป็นตำแหน่งที่มันค่อนข้าง crucial เรียกได้ว่าต้องใช้คำว่าเป็นยอดฝีมือเนาะอาจารย์เป็นเหมือนปรมาจารย์เลยเหมือนคนจบงานอะไรอย่างเงี้ยครับคุณฟานูเล่าว่าแบบคือแล้วเส้นที่บอกว่าในเรื่อง Klaus คือต้องเป็นตินไลน์คือเส้นบางมากเรียกว่าต้องไปคลีนกันมหาศาลมากจากรัฟแรกที่เราดูจากที่เราเห็นเป็นขั้นตอนผ่านถ่ายดาวมาจนถึงคลีนอัพครับผมเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องหาทุนนะครับหาทุนนะครับแล้วทั้งประเทศมี 4-5 คนครับผมหาทีมนะครับใช่แล้วเขาบอกว่า 4-5 คนนั้นน่ะคือทำแต่คลีนอัพเลยทั้งชีวิตเนาะก็เป็นอาชีพเลยคิวแน่นตลอดเวลา Sorry, I didn't remember which slides this was. So I talked about TV series in
interesting example of a puppet because it almost looks 3D, but it's not. It's just drawings that are made to transform and look 3D. But this is a puppet, and this is a TV series from Cartoon Saloon. It's called Puffin Rock, and it's really cute. So if you want to look it up, it's really cute. And this guy is showing how the puppet works. อันนี้อาจารย์ท่านจะให้ดูเมื่อกี้คือด้วยความที่อาจารย์ท่านเมนชั่นเรื่อง puppet animation ท่านก็เลยมีตัวอย่างกระบวนการทำ puppet animation ให้ดูว่าจริงๆแล้วมัน amazing แค่ไหนนะครับหลายๆครั้งที่เราเห็น puppet animation เราเข้าใจว่ามันเป็นการ์ตูน 3D ครับแต่จริงๆแล้วมันเป็น 2D animation ที่ทำออกมาและใช้กระบวนการทาง puppet เนี่ยทำให้มันเหมือนกับจะเป็น 3D animation นะครับอันนี้เป็น puppet animation จากเรื่อง what's the name of the series again thank you The series name is Puffin Rock. Puffin Rock. Puffin Rock ครับผมครับเป็นชื่อ animation นะครับ And how does a puppet animation work is basically that you save time on both drawing because the character is only drawn once by the puppet artist, and then you also can save time because you only draw the extreme poses, and then the computer can in between, like do the in-betweens between poses. ครับกระบวนการในการทำ puppet มันซับซ้อนน้อยกว่า frame by frame มากนะครับแล้วก็มีความสะดวกขึ้นมากเลยครับเพราะคุณแค่ frame by frame เราต้องเขียน animation หลายครั้งเนาะหลายตัวละครถูกเขียนซ้ำๆกันเป็น frame แต่ว่าถ้าเป็น puppet เนี่ยคุณเขียน character ครั้งเดียวนะครับแล้วก็คุณแค่เขียน key frame key animate ไว้ครั้งเดียวนะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์ก็จะช่วย generate in between ก็คือตรงกลางให้เราAnd something a bit specific about the French feature film industry, or at least like the team I usually work with, is that we have a style that's mixed between puppets and full-on drawn animation. And so we use the puppet ideas, but we use them in a way that's not noticeable. So it's part puppet and part fully drawn animation. And usually you can't see. So let me know if you watched the movie and saw that a lot of puppet work was done. So you mean when you use that, I mean you try to make it like part of a puppet? Part of it is puppets, but shot by shot puppet. There's no like main puppet that's made for the project, but we use to make people don't noticing that it's a puppet. Smoothly like blend that. It's not fully animated like Calamity. If anyone there saw Calamity for like the opening film, it's that some shots are actually puppet work and not full animation, and it saves a lot of time. But it's puppet work done by people who know how to fully animate, so that's why it looks good. ตรงนี้น่าสนใจครับอาจารย์ท่านบอกว่าท่านเกี่ยวข้องกับงานปัจจุบันที่ท่านทำอยู่หรือว่าในอดีตเนี่ยในอุตสาหกรรมที่ทำทันเนี่ยก็มีในแอนิเมชันใช้ทั้งสองส่วนเลยคือใช้ทั้ง fully draw นะครับก็คือการ draw แบบ frame by frame ผสมผสานกันกับบางช็อตก็มีแซม puppet ลงไปตรงนี้มันช่วยทำให้มันเกิดการประหยัดเวลาในการสร้างมหาศาลแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ทำ puppet นะครับในอุตสาหกรรมเป็นคนที่ทำ fully animation เป็นหมายความว่าเป็นคนที่ทำ frame by frame animation เป็น puppet มันจะออกมาแล้วดูดีครับก็คือเหมือนกับว่ามีความเข้าใจใช่มีความเข้าใจในการทำ animate ในแบบ traditional แล้วเนี่ยเมื่อมาทำ puppet ก็จะทำให้ animation ดูดีแล้วก็ทำออกมาแล้วกลมกลืนแล้วเนียนไปทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็น full animation โดยเฉพาะคนนอกวงการ ครับ จะได้อย่างนี้ ก็จะ ดูแล้วไม่รู้เลย ครับไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นคอมพิวเตอร์ puppet แล้วครับผม Of course, well, not of course. Lots of people don't know, but effects are usually handled by specialized artists, and this is true for 2D animation, 3D animation, and I think France has a lot of really great effects artists, but there are not many effects artists in the world. So if you want to make a career out of animation, think about effects because they're really sought after. For American productions, I know like Spider-Man, Spider-Verse, they hire a lot of French artists because they can't find anyone in America to do this. So if you want to work on an American production, think about effects because this is a good career choice. อาจารย์ท่านบอกว่าอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญแล้วคนไม่เคยรู้ครับก็คือการทำ special effects นะครับหรือการทำ effects ในงาน animation นะครับแกบอกว่ามันหาคนทำยากมาก
ไม่ใช่ในแค่ประเทศฝรั่งเศสในโลกเลยแต่ฝรั่งเศสมีบุคลากรที่ทำด้านนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างในหนังหลายเรื่องอย่างเช่น Spider-Verse นะครับ Spider-Man นะครับก็จ้าง Special Effect Artist จากฝรั่งเศสไปทำ recruit จากทั่วโลกเยอะมากเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนคิดว่าตรงนี้มันเป็นอาชีพได้นะครับอาจารย์ท่านเลยแนะนำว่าถ้าใครอยากทำ animation แล้วมองหาอาชีพในงาน animation จริงๆแล้วออก start จากการทำspecial effect department เนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับอย่างตัวอย่างที่ท่านโชว์ให้เห็นว่าจะเห็นได้ว่าเอฟเฟกต์ในงาน 3D ชิ้นนี้นะครับเป็น 2D ใช่ไหมครับเนี่ยงานตัว special effects เป็นหนึ่งในงาน animate ที่สำคัญนะครับแล้วหาบุคลากรทำยากมากครับผมจริงๆแล้วในประเทศไทยก็ยากนะครับใช่This is 3D, but it's the same for 2D animation. We have specialized artists that come in and work on the effects because it's a very different jump from animating characters. So this is the work of Is Storyboard, who is a classmate of mine and worked on basically like everything with great special effects. She's been there. เมื่อกี้เป็นผลงานของเพื่อนอาจารย์เองร่วมชั้นเรียนเลยทีเดียวเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเลยใช่ครับที่เรียน animation ไปด้วยกันแต่ว่าเป็นแบบ specialized in special effects แล้วเมื่อกี้เป็นแม้แต่ในงานอุตสาหกรรม 3D พาร์ทที่เป็น special effect ก็เป็นแผนกที่ยังหาบุคลากรทำยากอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแผนกเลยนะครับ So of course, this is a step that's pretty straightforward. If you have background layouts, then you of course have the color version, which is background painting. อันนี้ก็จะตรงไปตรงมานะครับหลังจากที่เราเห็นมี background layout เรียบร้อยแล้ววางตำแหน่งแล้วมันก็จะมาถึงแผนกของการ paint ก็คือแผนกที่ทำ background painting ลงสีนะครับ So this is from Funan. I think this อันนี้มาจาก animation เรื่อง Funan เหมือนกันนะครับ And yeah, like all of the background painting is like my own work. But as you can see, as a background artist, you will have to switch between very different styles. So these are movies, TV series, blah blah blah. They're all different, and even I think like lots in Japan, for example, there's a very similar background style for lots of series. But in France, you have to switch between extremely different art styles. อันนี้เป็นผลงานของอาจารย์ท่านเองเลยนะครับทุกภาพที่เขียนตรงนี้อาจารย์ท่านบอกว่าเป็นผลงานที่มาจากซีรีส์บ้างฟีเจอร์ฟิล์มบ้างนะครับมิกซ์กันไปอาจารย์ท่านอยากให้สังเกตว่าในการทำแบ็กกราวด์color เนี่ยนะครับ background painting เนี่ยสิ่งที่สำคัญคือถ้าเป็นในประเทศฝรั่งเศสแอนิเมชันแต่ละเรื่องที่ออกมาในแต่ละปีครับจะมีสไตล์ที่มันค่อนข้างต่างกันมากๆสวิตช์ไปตามแบบ director สวิตช์ไปตาม art director เพราะฉะนั้นคนทำ background painting ต้องปรับตัวต้องเปลี่ยนสไตล์ใช่ต้องเปลี่ยนสไตล์ต้องสวิตช์สไตล์ค่อนข้างเรนจ์มันค่อนข้างกว้างถ้าเทียบกับแอนิเมชันในขนบทางฝั่งอื่นนะครับที่แบบบางทีอาจจะมีวัฒนธรรมที่ทำแอนิเมชันออกมาคล้ายๆกันมันสวิตช์ไม่เยอะเท่ากับที่ฝรั่งเศสพอใครเป็นอาร์ติสต์เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าถนัดทางแทร็กหรือแนวไหนเนาะปกติก็จะไปแนวนั้นแหละครับใช่แต่ว่าในส่วนเนี่ย5ภาพนี่จะจำเป็นต้องปรับตัวครับใช่ครับภาพแตกต่างกันหมดเลยครับผม We amazed with the fact that you have to switch between a style because normally once you become an artist and you're used to that certain track, right? And traditional. Right, but animation is not like that. Unless you're like an art director or a very specialized illustrator who does lots of work for animation, you have to switch between other people's art style all the time. So it's something like you have to get used to the idea that you won't be drawing your own stuff all the time. มันเหมือนเป็นแบบพื้นฐานของความรู้ที่ฝรั่งเศสเลยว่าถ้าเราทำงานอุตสาหกรรมเนี่ยคือเราจะไม่ได้แบบทำงานอยู่บนสไตล์ของเราเท่านั้นนะครับเราจะเป็นที่จะต้องสวอปให้ได้คุณฟานูพูดว่าถ้าเราไม่ได้เป็นแบบว่ายอดฝีมือเลยเป็นอาร์ตไดเนาะที่แบบเป็นสไตล์ของเราเป็นคนกำหนดสไตล์คนที่อยู่ในทีมเราก็จะต้อง switch between สไตล์ของแต่ละงานแต่ละชิ้นAnd one thing that you can see there is that in one of the backgrounds there's a character and the character is already put in a kind of final colors and that's some of the background artists they will do this, they will have to do this and think about the colors of the characters on top of the characters, the colors of the background. So it's bring me to color design.
โอเคครับ background artist มีอีกหนึ่งหน้าที่นะครับในการที่แบบหลังจากที่ลงสีฉากแล้วเนี่ยต้องคำนึงถึงสีของตัวละครด้วยในหลายๆครั้ง background artist เป็นคนกำหนดสี character ของตัวละครที่จะอยู่บนฉากหนึ่งที่จะอยู่บน background นั้นอีกทีนะครับเนื่องจากการที่อาจารย์บอกว่า background artist ต้องทำตรงนั้นด้วยเลยส่งผลให้ท่านอาจารย์จำเป็นต้องมาพูดถึงส่วนนี้ฮะว่าเป็นเรื่องของการออกแบบสีนะครับก็คือแผนก color design So what's color design? I think it's a very interesting job for people who like color but are not big on drawing. And basically anything that's animated on the screen has to be colored, right? So if you want to do color design, it means that you're gonna pick which color will be used for the characters, the effects, and anything that's animated, right? Amazing นะครับมีแผนกแบบแยกย่อยเยอะมากครับในอุตสาหกรรมที่ฝรั่งเศสครับคือใช่ครับก็คือว่าสำหรับแผนกนี้เหมือนอาจารย์ท่านบอกว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ใครไม่ชอบ drawing แต่ชอบสีเรียน color of view แล้วแบบอินสุดๆนี่เลยมีอาชีพนี้ด้วยมีแผนกสำหรับการออกแบบสีให้กับชุดกับธีมของแอนิเมชันครับ And so this is work for the pilot of Amélie or the character of Rain that I did, and we had to convey the idea that this was in the 70s. So these were the base colors for the characters. These are base colors. They're not like the final colors. They're just like, oh, this thing is orange, and then afterwards you have to think about like, oh, are they're in an aquarium there, so the colors will change, but you have to think first of the base colors and then about what it will look like because of, like the lighting or what emotion you want to convey. ในแผนกอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของแอนิเมชันเรื่อง Amity นะครับที่คนออกแบบ color จะต้องคำนึงถึงเรื่องของยุคสมัยของแอนิเมชัน setting ที่มันเซตขึ้นมาเป็นช่วงยุคไหนมันใช้สีอย่างไรในอดีตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ต้องคำนึงถึงแสงถึงเรื่องของบรรยากาศที่จะเข้ามากระทบหลังจากที่ตัวละครถูกพุทอินไปบนฉากแล้วด้วยเพื่อที่จะส่งสุดท้ายแล้วคือคำว่า emotion อยากจะส่งความรู้สึกอะไรออกไปจะออกแบบแสงยังไงเมื่อมันไปรวมนะคะกับสีเนาะอาจารย์ให้ได้ emotion ที่จะ convey ไปใน message ค่ะ And the final step of I think any animated project will be compositing. Compositing is taking everything that has been done, so animation and background and effects, etc., and putting it together. This can mean lots of productions are in 2D, but there are 3D elements, so it's also during compositing that you will assemble everything. แผนกสุดท้ายล่าสุดเลยนะครับที่ทำในอุตสาหกรรมแอนิเมชันมีพี่ๆน้องนักเรียนหลายคนในนี้คุ้นเคยดีนะครับเรียกแผนก compositing นะครับภาษาไทยก็เรียกแผนก composite นะครับก็คือการเอาทุกอย่างแล้วที่เราทำเมื่อกี้นี้มารวมกันมารวมร่างให้มันกลายเป็นแอนิเมชันที่สมบูรณ์ครับไม่แม้แต่ 2D animation นะครับบางครั้ง 2D ก็ composite ร่วมกับงาน 3D animation นะครับก็จะมีภาพ2มิติ3มิติเป็นการ composite เสียง composite สีต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านะครับลงมาในตลอดท่อเลยตะกี้ที่เราพูดมาตามไพป์ไลน์ที่เดินทางมานั่นนะครับใช่ถ้ามีทุนทรัพย์เยอะเราจะได้ไพป์ไลน์แบบเมื่อกี้นะครับที่เราเดินทางมาค่อนข้างสมบูรณ์ครับ And as you can see there are some special effects that are added in compositing. Not everything is drawn, and especially in TV series where you have to save money, lots of effects are done by the compositing team. And compositing is super important because if you do it badly, you can have like the best drawings ever and it will look bad. And you can also save really weak backgrounds or weak animation by hiding faults throughout compositing. This is a demo from French comp artist, and it has 2D and 3D. The compositing เราจะสังเกตเห็นได้จากงานทีวีซีรีส์บางชิ้นนะครับหลายๆครั้งทีวีซีรีส์มีงบประมาณที่จำกัดดังนั้นในพาร์ทของการทำ composite นะครับ composite artist จะทำ special effect ทำเอฟเฟกต์ด้วย ทำเอฟเฟกต์ในพาร์ทนี้ด้วยนะครับก็คือเป็นการเอาเอฟเฟกต์มาใส่ในพาร์ทของมาทำในพาร์ทของ compositing นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือชาว composite เนี่ยจะเป็นคนกลบเกลื่อนนะครับรอยผิดพลาดนะครับแก้ไขนึกออกป่ะแบบพวกพี่ทำกันมาในไพป์ไลน์ท่อนหน้าแล้วเนี่ยไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย composite เขาจะเห็นว่าแบบ
ตรงนี้รั่ว drawing ตรงนี้พลาดนะครับแสงสีตรงนี้หลุดตรงนี้ขาดเนี่ยคอมโพสิตก็จะมาตบงานมาเก็บกวาดตรงนั้นให้นะฮะต้องเป็นคนที่แบบตาคือเป็นตาดีใช่ครับหูดีคือต้องครบทุกอย่างต้องครบก็คือต้องละเอียดอะผมว่านะครับละเอียดแล้วเข้าใจเรื่องของการทำให้งานภาพสุดท้ายนั้นออกมาน่าดูน่ามอง We talking about the team in the compositing team that since they're in the last stage they must have a very good eyes good ears as well Right. Oh, they do not handle the sound part, but yes, they are. It's a very technical job because you work with After Effects or Nuke or like very technical software, but you also have to have a very strong artistry to know what looks good in a final image. So it's a very interesting job, I think. เป็นอีกการหนึ่งที่คุณฟานูบอกก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจครับต้องมีความเข้าใจเรื่องสุนทรียะนะครับไม่งั้นมันจะไม่เข้าใจว่ามันจะมองภาพรวมใช่คือถ้าพูดถึงองค์ประกอบศิลป์นี่คือการดูฮาร์โมนีเลยครับ And they're also the most stressed out people because if anyone is late, then it's going to be on them to catch up. So they receive everything, and if people are 2 days late, well, they have less time to finish the job. So really stressful job. เขาบอกว่าเป็นแผนกที่ค่อนข้างเครียดครับเพราะว่าพออยู่ท้ายสุดครับหลายๆครั้งพี่ๆนั่นหน้านะครับไพป์ไลน์เลทฮะทำมาแล้วมันกว่าจะถึงเขาดิวเดตต้องวันนี้นะครับพี่ๆแกส่งให้อีก2 วันข้างหน้าไอ้แผนกเนี้ยมันก็จะเครียดเพราะต้องมาอดหลับคือมันต้องแบบมาแก้มาเร่งมาบีบแล้วทุกคนก็จะเพ่งวิ่งเข้ามาว่าช่วยด้วยนะฮะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นอาชีพคอมโพสิเตอร์จึงเป็นอาชีพที่แบกความคาดหวังของทั้งโฮไพป์ไลน์นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นอาชีพที่อาจารย์ฟานูบอกว่าน่าทำครับน่าทำนะฮะมากนะมีนักศึกษาเราที่จบออกไปอยู่ในตรงนี้ครับเยอะไหมคะมีคอมโพสิเตอร์อยู่ในที่นี้ก็มีนะครับจริงๆนักศึกษามีหลายคนในนี้ต่อไปอยากเป็น composition artist หรือว่าเป็นในแผนกนี้นะครับผมคิดว่าก็คุณก็จะได้เห็นงานสำเร็จก่อนอ่ะคือคุณจะเป็นคนประกอบเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นนักแก้ปัญหาตัวยงเพราะว่าการที่คนอื่นทำบางทีพลาดหรือหลุดหรือเราต้องมาประกอบอ่ะแล้วเราต้องมาเร่งอ่ะผมว่าทักษะเรื่องการแก้ปัญหาก็มีความสำคัญครับ We thinking that the people in this team they must have a very good positive thinking to handle all the stress as well in the last minute. Right, the most positive people I've met are like compositing directors. They are really they're like, oh, it's fine, don't worry, I'll fix it. So calm everybody down. This is not the end of the world. Do not be panic. Send it to me. No matter how late it is, I'll finish it up. คือเขาบอกว่าอาจารย์ท่านบอกว่าหนึ่งในกลุ่มคนที่อาจารย์ท่านพบในชีวิตแล้วก็เป็นคนที่โลกสวยแล้วก็มองโลกในแง่บวกมากที่สุดก็คือชาลาวผู้กำกับการ compositing director นะครับผู้กำกับการประกอบภาพเนี่ยนะครับที่จะบอกว่าไม่เป็นไรส่งมาเถอะช้าๆได้พระเล่มงามอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ว่าส่งมาเดี๋ยวแก้ให้เรานึกว่าเขาจะดุเนาะเอามาสิไม่ผมว่าคงจะมีหลายแบบนะครับผมว่าตาม reference คุณฟานูเข้าใจท่านอาจารย์ถ้าเกิดเป็นแผนกที่ต้องใจเย็นคือถ้าใจร้อนผมว่ามันน่าจะเครียดแล้วก็คงจะเร่งรีบจนบางทีอาจจะเกิดข้อผิดพลาดSo I talked during the animating and storyboard process that how important sound is, and for me, I think like half of your job as a director and half of the movie is in the sound. Like the sound is really important as the image, and this is something you have to remember and you have to take into account when you're making a movie, be it like a feature film or your thesis film. So for feature films, we are lucky to be able to record actors and have Foley effects recorded. อีกพาร์ทหนึ่งที่อาจารย์เขาบอกว่ามันครูชัลสำคัญครึ่งหนึ่งเลยเป็นครึ่งหนึ่งเลยเขาบอกว่าผู้กำกับแอนิเมชันอาจจะสำคัญอยู่เราครึ่งหนึ่งของแอนิเมชันส่วนอีกครึ่งหนึ่งคือเสียงทั้งหมดของแอนิเมชันเป็นอีกครึ่งหนึ่งเลยนะฮะคือแกบอกว่าเสียงเนี่ยแม้กระทั่งในฟีเจอร์ฟิล์มหรือแม้กระทั่งในงานศิลปะนิพนธ์เนาะที่เราทำกันเนี่ยอาจารย์ท่านก็บอกว่าเสียงคือส่วนสำคัญเป็นครึ่งนะครับแล้วก็ในงานแอนิเมชันที่เป็นอุตสาหกรรมใหญ่เนี่ยเราก็จะโชคดีหน่อยตรงที่ก็จะมี actor recording มี Foley effects ก็คือจะมีอุตสาหกรรมที่จะรองรับในการที่จะทำให้มีใช่แบบนักภาคนักแบบเป็นมืออาชีพนะครับมาช่วยให้เสียงภาคให้เสียงเพลงนะครับ So
So voice actors are pretty common, like even in short films and films with not a lot of money, you will have voice actors. For the effects, however, most productions on a budget will use banks, like sound banks. They will pay for, if you want to have, I don't know, a bird singing, then you're going to have to pay for the bird singing. Or if you want to have footsteps, then you can pay for footstep sounds and have them. And there are also free sounds of footstep available. So like this is Foley effects. But for feature films, we record them. ครับในส่วนของ actor recording ก่อนนะครับก็คือจะมีเรื่องของการให้ภาคให้เสียงใช่ไหมครับแล้วมันยังมีอีกส่วนหนึ่งที่เราเรียกมันว่า Foley effects นะครับก็คือการให้เสียงประกอบทั่วไปเสียงนกร้องเสียงเท้ากระแทกพื้นเสียงผมลุกจากเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นถ้าเป็นโดยทั่วไปที่เป็นแบบในระดับที่เราไม่ได้มีเราทำกันเองเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นฟีเจอร์ฟิล์มเนี่ยเราก็ไปซื้อเสียงเหล่านี้ได้นะครับที่จะมีขายอยู่ในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับตามเป็นฟรีFoley effects นะครับที่เราจะซื้อหาธนาคารเสียงครับบางทีก็มีเสียงที่เป็นเสียงที่ปล่อยมาโดยไม่ได้มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับสามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นฟีเจอร์ฟิล์มเขาจะสร้างมันขึ้นมาเฉพาะของในแต่ละฟีเจอร์ฟิล์มเลยแล้วก็มี voice actor มี voice actress ด้วยนะอาจารย์มีการสร้างเสียงภาพทำเสียงสวยเพื่อที่จะเป็น voice มีอีกอาชีพหนึ่งอย่างนี้ผมก็ต้องทำเสียงหล่อสิครับแย่เลยครับโทษทีครับผม Here you can see on your left, right, on your right. This is the actress that played the main role in Calamity, and on your left, there is the Foley effects recording studio. So there's one guy, and he is watching the movie, and it has like a smaller version of the movie up there, and it plays like 2 seconds earlier, and then the main one is on the screen. And so he knows what type of sound he will have to make, and he records them pretty much like in real time while watching the movie. ภาพนี้ก็ interesting เหมือนกันทางขวาเป็นแบบ actor recording อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีก็คือการให้เสียงภาคให้เสียงเพลงให้เสียงก็จะรูปลักษณ์ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนั้นแต่ใน feature film ที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์บอกว่าเขาทำ Foley effects เองด้วยเนี่ยมันจะหน้าตาเหมือนภาพทางซ้ายครับก็คือจะแบบท่านผู้กำกับ Foley effects หรือคนทำเสียง Foley effects เนี่ยก็จะมีห้องอย่างเงี้ยครับของตัวเองในขณะที่สกรีนฉายภาพยนตร์นะฮะตัวเต็มนะครับหนังแอนิเมชันไปด้วยแกก็แค่แกะเกาเคาะกระแทกอยู่ตรงนั้นนะครับทีบ้างเคาะบ้างคือผลิตเสียง real time นั่นหมายความว่าแกต้องท่านผู้เชี่ยวชาญท่านนี้แกต้องดูแอนิเมชันสดๆแล้วสร้างเสียงคือที่ผม amazed ก็คือแกทำอยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ย Did he just really one person that did every so lonely there are 11 people in France who do that job alone for the on their own for the whole sequence whole movie industry 11 people ว้าวบางคนทำอยู่คนเดียวทั้งเรื่องนะก็คือนั่งทำโฟเล่ก็คืออะไรเกิดขึ้นฟ้าร้องฝนตกกูเอาในห้องนี้ได้หมดเลยนะฮะใช่ฮะคือแบบเนี่ยฮะจะสีจะคือเขาสามารถที่สร้างเสียงประกอบเข้าไปเรียลไทม์ใช่แล้วก็ทำอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยครับเหมือนห้องของเล่นเลยนะฮะก็คือเขาก็อยู่ในห้องเขาแล้วก็มีอุปกรณ์ในการทำครับ Fanou ค่ะ just for our knowledge totally out of curiosity for one feature film like to create the Foley effects how long does it take roughly I think like we work in sessions because all of the movie is not finished at the same time so we divide it in smaller parts and then we have different sessions of Foley effect recording but I think like if he had the whole movie for to work on, I think in 2 days it would be done because he's recording real time. Like he pauses the before the sequence, he watches it, then thinks, "Oh, I have to go there, record this, then there, record this, then there, record this," and then he does it in real time. That director has the sound bank in his head already. คือเหมือนเขาจะดูเมื่อกี้ท่านอาจารย์ถามอาจารย์ฟนูว่าแบบไอ้ process นี้ระยะเวลามันยาวแค่ไหนในปกติแล้วใน feature film อาจารย์ฟนูบอกว่ามัน different เนาะบางทีบางเรื่องมันมี process ของการทำไม่เหมือนกันแต่ว่าแกบอกว่าเอาว่าประมาณการเนี่ยสำหรับ
ท่านผู้เชี่ยวชาญคนเดียวเนี่ยสามารถจบงานถ้าแอนิเมชันทั้งเรื่องมันจบแล้วอะถ้าเกิดมีแล้วไม่ใช่คือแอนิเมชันบางเรื่องบางทีมันจบแค่ซีเควนซ์เดียวหรือบางทีจบแค่แบบว่าพาร์ทเดียวแล้วเอามาให้ทำอะมันก็ต้องรอใช่ไหมครับแต่ถ้าแอนิเมชันมันจบแล้วทั้งเรื่องเนี่ยท่านผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจบได้ภายใน2 วันโดยประมาณการนะครับเพราะว่าท่านต้องดูเรียลไทม์คือมันจะมีวิธีการทำคือมันจะดูไปก่อนไม่มีเสียงแต่ในหัวท่านเกิดเรื่องแล้วเกิดแล้วว่าอ้าวเมื่อกี้ขี่ม้าใช่ไหมเอาวิ่งลมพัดใช่ไหมเขาก็ต้องรู้แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะวิ่งไปหยิบเอาของมาทำลมพัดยังไงเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการดูปุ๊บแล้วผู้เชี่ยวชาญก็จะต้องจินตนาการถึงสิ่งที่ตัวเองจะหยิบจับอะครับแล้วทำเลยสร้างเลยทำเลยสร้างเลยอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยไปพร้อมกับหนัง2 ชั่วโมงก็ทำไปประมาณนั้นขัดเกลาแก้รวมแล้วน่าจะประมาณ2 วัน Of course, this is pretty well known, I guess, but soundtrack is also an important part. And for Calamity, we were lucky enough to record with an orchestra in London, but sometimes it can be very on a smaller scale with like one person who records everything and does the music by themselves. But of course, soundtrack is a thing and it's important. soundtrack มันก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เข้ามาสำคัญเพราะว่ามันเป็นการทำเพลงอย่างในภาพเรานี้ก็คือแบบ soundtrack มีหลายสเกลครับบางทีก็เป็นสเกลที่ทำโดยคนเดียว record เป็น sound สร้างเสียงประกอบคนเดียวในสตูดิโอกับในลักษณะที่จะใหญ่โตมโหฬารเป็นระดับเป็นจ้างวงออร์เคสตรามาทำ soundtrack ให้กับแอนิเมชันนะครับอันนี้บอกว่าไปใช้ออร์เคสตราที่ลอนดอนไปใช้วงออร์เคสตราที่ลอนดอนในภาพนี้ใช่ไหมใช่อาจารย์สุดยอดมาก And you will have a bit of different thing going on for movies and TV series. Again, for movies, usually someone will come and like think about the whole movie and say, "Oh, I will make this kind of music. Then this music will appear, will start." And so they think about the whole movie. For a TV series, someone will make music that can be used in different parts of the series, but they do not like. They don't watch the series and say, oh, this music is going there and I will make a music for that. They make a bunch of different music and the music can be used throughout the series. ต่างกันระหว่างหนังกับทีวีซีรีส์ด้วยนะคะอาจารย์สำหรับดนตรีใช่ไหมคะสำหรับหนังเนี่ยอาจารย์ฟานูเล่าว่าก็ทั้งเรื่องก็ดูไปจนจบแล้วก็ดูว่าจะใช้ดนตรีแบบไหนที่จะใส่เข้าไปนะคะตลอดเรื่องในขณะที่ทีวีซีรีส์เนี่ยก็อาจจะแบ่งเป็นเซกชันเป็นส่วนได้ด้วยนะคะในการที่จะสร้างในส่วนของเสียงเข้าไปนะคะพอเห็น Orchestra of London นี่ก็คิดว่าถ้าดิจิทัลอาร์ตเราอยากได้ออร์เคสตราเราก็ติดต่อวิไลดนตรีเราได้เนาะอาจารย์เนาะใช่ครับสามารถที่จะทำวงเหมือนกันวงให้เรานะครับไม่น้อยหน้าเดี๋ยวเราไม่ยอมแพ้ฝรั่งเศสนะคะเพียงแต่เราต้องทำ part นี้ was the soundtrack was the last part in the I'd just like to know because you say when we do an animatic we had some music and sounds there. Was that the final sounds or was just the pre-designed sound? So for the music during the animating process, most of the projects they're like feature film kind of like Arcane is not a feature film, but it also worked like this. Storyboarders or editors will use existing music to convey the idea of what they want in the scene. And then the compositor will come and do sometimes something really different, but the feeling has to be the same. I see. The tempo and the rhythms are similar. The tempo and the rhythm would be similar. Yeah, that and also the whole energy, like vibe of the thing. I got it. ผมถามอาจารย์ท่านว่าเอาแล้วถ้า soundtrack มาอยู่ last part แบบนี้แล้วอย่างตอนที่เป็น animatic ที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์เปิดให้ดูว่า sound กับเสียงมันถูกทำแล้วเขาได้ใช้เสียงจริงหรือตรงนั้นเป็นเสียงดีไซน์แบบไหนอาจารย์ท่านบอกว่าอ๋อมันถ้าเป็นฟีเจอร์ฟิล์มเนาะบางทีก็จะใช้เพลงที่มีอยู่แล้วนี่แหละยังไม่ได้แต่งเพลงแต่ว่าผู้กำกับเนี่ยหรืออาร์ตไดเนี่ยก็จะแบบจินตนาการจังหวะกับเทมโปของซีเควนซ์นี้ไว้แล้วหรือว่าท่อนนี้ไว้แล้วก็เอาซาวด์ที่มีอยู่เนี่ยแหละมาใช้จำลองวางไปก่อนนะครับแล้วก็จะถูกรีดันทีหลังคล้ายกับศิลปะนิพนธ์ของพวกเราเนี่ยแหละนะครับก็คือเราก็ทำลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็มารีดันเพลงในทีหลังเพราะบางทีมันอยู่ในพาร์ทของ pre-production ตอนที่เป็น มาตั้งแต่ Storyboard แล้วใช่ครับใช่ Thank you Okay, so once you've got all of your images and all of your sound recorded and drawn, etc., you can say that the production
phase is finished and you have to go into post-production. หลังจากที่เราผ่านทั้งหมดเมื่อกี้นะครับจนกระทั่งถึง soundtrack ไปเรียบร้อยแล้วถ้า process ทั้งหมดนั้นถูกทำจนจบครบถ้วนแล้วก็จะถือเป็นอันจบ process ที่เรียกว่า production นะครับแล้วเราก็กำลังจะเข้าสู่ขั้นตอนที่เรียกว่า post production So what's post-production? It's basically everything in both sound and image. So one part is the sound design and mixing. So if you have soundtrack, voice actors, sound effects, blah, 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 you have all of this and you need to have a level of like, is this voice really loud or can you hear like this very far away in the shot? So you have to decide the sound level of everything and it's sound mixing. You also add effects to voices like an echo or anything that will transform the sound. ในพาร์ทสุดท้ายของ post production มันคือการแบบ finishing จริงๆครับคือผมเข้าใจที่อาจารย์นั้นพูดแล้วว่าเหมือนซาวมันถูกแต่งกระจายกันเอาไว้ครับคือเพลงกับเพลงโฟเล่ก็โฟเล่ใช่ไหมครับหรือว่าภาพแต่ละส่วนถึงเขาจะ composite ไปแล้วก็เถอะหรืออะไรเงี้ยครับแต่อย่างในส่วนของเสียงเนี่ยขั้นตอนนี้มันคือการ adjustment แบบสุดท้ายว่าเสียงตรงนี้มันถูกต้องไหมมันไกลไหมแบ็กกราวด์ตรงนี้เสียงได้ยินต้องอยู่ข้างหลังนะอันนี้มันอยู่ได้ใกล้หน้าเราเสียงก็มี depth ของมันมีระยะเป็นเลเยอร์มันจะถูก adjust ในขั้นตอน post production หมดเลยเมื่อเอามาวางรวมกันแล้วว่าเพลงขึ้นดังไว้หรือเปล่ากรบเสียงคนพูดไหมกรบเสียงด้านหน้าหรือเปล่าโฟเล่ออกมาแล้วอันนี้แหลมไปไหมก็ต้องจัดการกับมันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือเป็นการ compose ดังไปอันนี้เบาไปอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาจูนกันที่นี่หมดเลยนะคะสุดท้าย And the same is true for the images, and the step is called color grading. That's not something that a lot of projects will get to do because it's expensive, but you can go in a studio and make sure the colors look good on screen. Because, you know, when you're working, you're on a computer, and a computer is really different from a screen like this because it's not the same way of producing the image. There's light coming from behind your screen on a computer, and this is light projected on a screen. So colors are different, and you have to fix that. ในส่วนอีก part นึงของการทำ post production ก็คือ color grading นะครับอาจารย์ท่านบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำกันทุกที่นะคือถ้าเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กก็มันก็จะไม่ค่อยมีแผนกนี้นะครับแต่ถ้าเป็นไม่มีทุนก็คือมันไม่มีทุนนะครับใช่มันก็จะไม่มีคนมาจัดการกับตำแหน่งนี้แต่ถ้าเป็นในสตูดิโอนะครับจริงๆผมก็เคยไปเยี่ยมสตูดิโอในประเทศไทยแล้วก็แอบได้มีโอกาสเขาพาเข้าไปในห้อง color grading มันมืดกว่านี้ในภาพนะครับห้องมันจะมืดๆเลยแล้วก็เป็นพี่ๆ2 คนหมุนเนี่ยจัดการกับเฉดของสีตอนสุดท้ายว่าลุคของมันจะถูกต้องแค่ไหนซึ่งอาจารย์เขาบอกว่าส่วนนี้จริงมีความสำคัญเพราะว่ามันเป็นการคาดคะเนว่าภาพยนตร์ที่ถูกฉายลงบนจอครับมันต่างกับภาพยนตร์ที่ถูกฉายลงบนสกรีนเพราะว่าเวลาเราดูผ่านจอคอมพิวเตอร์มันแสงมันมาจากจอแต่เวลาวิ่งจากโปรเจคเตอร์ไปโปรเจคเตอร์อย่างสกรีนอันนี้แสงมันวิ่งไปกระทบอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องจัดการเกรดมันนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะของงานนักศึกษาหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมักจะไม่ได้มีโอกาสทำไปจนถึงตรงนี้นะครับยกเว้นแค่บางทีมที่สามารถทำไปจนถึงได้แต่ถ้าในสตูดิโอเหมือนอาจารย์ท่านบอกว่ามันก็จะมีแผนกนี้อยู่ครับวันนี้คือเป็นโอกาสดีเราที่ได้เห็นแบบต้องใช้คำว่า grand scale เนาะใช่อันนี้เป็นสเกลใหญ่ที่สุดว่าครับมีใครอยู่ตรงไหนบ้างละเอียดทุกจุดใน pipeline นะคะตลอดท่อนะคะค่ะ And once all of this is done, for movies that will be shown in cinemas, there's something called lab work. Laboratories for movies before were specialized because they had to make the actual film, like the whole, like the object, and it was a physical object. It was not data on a disc. It was a physical object that was used in cinemas to be like it was shown in cinemas, but it was an object. So you had to do like a photography lab work. So this has changed a little bit, and now it's all digital. But there is still lab work to make the final files, which are called digital cinema packages. ต้องให้อาจารย์ช่วยฮะผมเข้าใจครึ่งเดียวนะครับ
คนโอกาสช่วยกันนะคะเราช่วยกันผมจะบอกว่าเหมือนอาจารย์ท่านพูดถึงขั้นตอนที่เรียกว่า lab work ซึ่งผมไม่มีความรู้นะฮะแต่ทีนี้ประเด็นคือว่าอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเป็นคอมพิวเตอร์ด้วยล่าสุด it have changed nowadays right Yeah, it's changed because before it was a physical object that you had to ก่อนหน้านี้มันจะเป็น device ที่จับได้แต่ว่าอาจารย์ท่านลืมชื่อในภาษาอังกฤษไปแต่ตอนนี้มันเป็นbut right now it's turned to be what do you call now it's all digital it's on a disk but before it was like the round thing คือคนจัดการกับไฟล์ right ภาพโอเคครับตอนนี้มันจัดเข้ามาอยู่ในขั้นตอนในการจัดการจัดเก็บdigital package เป็น digital packaging yeah it's called DCP and it's a digital cinema package and it's a special kind of disk that holds the movie the subtitles the sound and also is password protected in a very specific way so it can only be shown in the specific cinema it's going toคือมันเป็นเซฟสำคัญนะครับของไอ้สัดส่วนต่างๆเมื่อกี้ที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเสียงลิขสิทธิ์ต่างๆที่หนังทำเสร็จสดแล้วเนี่ยจะถูกบรรจุเอาไว้ใน DCP นะครับตัวนี้เพื่อที่แบบหลุดไปไม่ได้ไงหนังมันยังไม่ฉายใส่พาสเวิร์ดด้วยใช่มันต้องล็อกพาสเวิร์ดไว้ด้วยเปิดดูได้เฉพาะที่ lab นี้ครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันต้องเป็น lab work ครับเพราะว่ามันเป็น secret and you cannot be show this before it been screened on theaterใช่ไหมครับใช่ครับเราเพิ่งเข้าใจจนนี้เองว่าสุดท้ายจบเป็นกล่องดำแบบนั้นนะฮะเหมือนหีบสมบัติเลยอาจารย์เป็นสมบัติจริงๆฮะหีบสมบัติปกติต้องเป็นผลงาน2 ปี 3 ปีนะบางทีครับ and once you have that you have your movie so you're basically done ครับหลังจากที่เราให้อันนี้แล้วก็ basically เหมือนเรามีหนังของเราแล้วแหละมันก็จะเอาไปก็ได้สู่ชิ้นงานเวลาจะเอาไปฉายก็ไปทั้งอย่างเงี้ยครับโอเคครับผมWell, that's the whole thing is the production pipeline ครับผมก็ขอบคุณอาจารย์ฟานูมากเลยแต่จริงๆแล้วจริงๆยังมีอีกพาร์ทหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวยังไงส่วนพาร์ทที่เป็น presentation ลักษณะของ pipeline animation เนี่ยได้จบลงแล้วนะครับเดี๋ยวในพาร์ทที่2จากตรงนี้มันจะเป็นการพูดคุยถึงประสบการณ์จริงๆของอาจารย์ว่าท่านเริ่มต้นเป็น animator ท่านมายังไงนึกออกไหมผมอยากให้พวกเราช่วยอาจารย์ด้วยนะเกิดมีคำถามโยนเข้ามาถามได้ถามเป็นภาษาไทยเดี๋ยวอาจารย์ช่วยแปลหรืออะไรเงี้ยจริงๆอาจารย์กับจันเนี่ยเตรียมคำถามไว้พอสมควรทีเดียวนะครับมีท็อปิกครับไม่ทราบว่าเรามีเวลาเยอะแค่ไหนเรามีเวลาจนถึงเที่ยง20เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลาประมาณ30 นาทีนะครับครึ่งชั่วโมงตรงนี้ it's about 30 minutes that we have around 30 minutes for talking to you we would like to know you more about your experience and the topic that we've been prepared เอาเป็นว่าระหว่างนี้เราแอบเปิดพื้นที่ด้วยนะคะสำหรับทุกๆคนที่นี่เลยนะคะใครมีอะไรฟังใน pipeline คุณฟานูแล้วแบบเฮ้ยท่อนนี้อยากรู้เพิ่มแอบส่งคำถามขึ้นมาได้นะคะเป็นกระดาษก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะตอนนี้เราจะขออนุญาตเปิดไฟตอนนี้หนังจบแล้วเพราะว่าหนังจบแล้วแต่ยังไม่เลิกเป็นช่วง end credit นะครับผมจะบอกว่าเผอิญพี่ๆทางฝ่ายที่เขาอยากจะถ่ายภาพบางทีเขาบอกว่ามันมืดไปด้วยมันจะเป็นต้องเปิดไฟเพื่อให้เห็นหน้าท่านอาจารย์ชัดๆนะครับผมก็ต้อนรับทุกคนนะครับอาจารย์เข้าสู่ sessions talk with Fanou คุณพี่โอเคมีคำถามใช่ไหมครับครับยินดีครับผมไม่ทราบพี่ๆน้องๆข้างล่างเรายังมีไมค์เหลืออีกไหมครับหรือว่าต้องให้น้องตะโกนครับอันนี้เราเป็นระบบแบบแมนนวลได้ไหมครับเราทำแบบ voice over เราเป็น voice recording แบบเมื่อกี้ตะโกนเลยน้องมีจริงโอ้โหสุดยอดครับไม่ใช่นะครับคือพี่นุชของเราวิ่งขึ้นไปเฉยๆนะฮะตอนนี้ผมแซวกันเองในนี้นะฮะครับผมน้องผู้ชายช่วยยกมืออีกทีคนไหนครับคนนี้นะครับโอเคมาเอาไมค์จากอาจารย์ก็ได้เอามาแล้วค่ะอาจารย์ไมค์มาแล้วโอเคครับผมตัวช่วยเรามาแล้วสามารถถามได้เลยครับ Bonjour professeur j'ai plusieurs questions aujourd'hui si c'est d'accord Can you translate that to me เดี๋ยวอาจารย์อันนี้วิทยากรผมสับสนว่าใครเป็น translator ด้วยนะอีกคนหนึ่งParce que moi personnellement j'aimerais devenir un réalisateur depuis j'étais un enfant
Et maintenant, je travaille comme un animateur 3D. Mais j'aimerais savoir si pour une expérience avec l'animation 3D, je peux devenir un réalisateur, je suis désolé, réalisateur de 2D comme cela parce que l'animation 2D est un peu différente de l'animation 3D, non? So You can translate. you can translate that to me. Then I can translate this to ข my ยับ Thai ไปใกล้ๆ student again. translator แป๊บ No, but good job. Your French is excellent. I'm really surprised. Thank you. ภาษาฝรั่งเศสคุณสุดยอดมากนะครับขอเสียงปรบมือให้กับลูกศิษย์ผมนิดนึงครับครับเราเซอร์ไพรส์มากที่มีน้องๆที่สามารถพูดฝรั่งเศสได้ครับ So the question was like you're a 3D animator, right? Ouais. And you want to become a director, and you think like 3D is very different from 2D, and you want to know if you can like go from being a 3D animator to a 2D director, right? Yeah. คืออาจารย์เดี๋ยวผมแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยอีกทีนะครับเรามีตอนนี้มีล่าม2 คนมีล่าม2 จังหวะนะฮะก็คือเพื่อนของเรานะครับถามคือเขาสนใจแล้วเขาเรียนด้านแอนิเมชัน3 มิติแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือเปล่าเนี่ยที่เขาจะเป็น specialize ด้านแอนิเมชัน3 มิติแต่ในอนาคตถ้าวันหนึ่งเขาเกิดจะได้มีโอกาสไปเป็นไปได้ไหมที่เขาจะไปเป็นผู้กำกับในงานแอนิเมชัน2 มิติมัน possible หรือเปล่า So I don't know about the industry in Thailand, but in France, being a director is not something like it's not a 2D or 3D thing. It's something about like framing and wanting to tell a story. I know directors who do not draw. I have a friend who is an editor and just edits movie. He has never drawn anything in his life. And he just directed 2D animation movies. So wherever you come from, you can direct, but you have to have a lot of luck and work a lot. But going from 3D to 2D animation is possible, especially if you want to direct. อาจารย์ท่านบอกว่าในประเทศไทยท่านไม่แน่ใจนะครับแต่ในฝรั่งเศสมันเป็นไปได้อย่างมากเลยเพราะว่าท่านบอกว่าท่านมีเพื่อนที่เป็นศิลปินทำงานด้านตัดต่ออย่างเดียวนะเราไม่เคยเขียนรูปเลยคือไม่ได้เป็นคนวาดรูปไม่เป็นเลย drawing ไม่เป็นเลย แต่ได้ไปกำกับแอนิเมชันแล้ว2 เรื่องนะครับท่านก็เลยบอกว่าคือถ้าต้องเปลี่ยนข้ามเส้นขนาดนั้นมันต้องการโชคชะตาพาไปด้วยบางส่วนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะข้ามจาก 3D ไป 2D อ่ะท่านอาจารย์บอกว่า possible มันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะอยากสื่อสารอยากเป็นนักเล่าเรื่องอยากเป็นนักถ่ายทอดหรือเปล่าเหมือนผู้กำกับ request ตัวนั้นมากกว่าได้ยินคำ2 คำเป็นคีย์เวิร์ดเลยคือคำว่า frame แล้วก็ telling story คนที่จะไปเป็น director ค่ะคือสามารถมองเห็นเนาะอาจารย์ว่าจะเป็นเฟรมไหนยังไงแล้วก็เข้าใจเรื่องของการนำเสนอหรือถ่ายทอดนะครับใช่โดยที่ไม่ต้องวาดรูปเป็นเลยผมอยากขอให้เขาถามเป็นภาษาฝรั่งเศสอีกจังอยากฟังเขาพูดภาษาฝรั่งเศสยังมีคำถามอื่นอีกไหมครับ Encore s'il vous plaît En fait, j'en ai plus de questions que la deuxième, c'est que donc, est-ce qu'il est nécessaire de créer un film pour montrer la personne qui finance la film par exemple, je souhaiterais faire le pitching pour MIFA de l'année prochaine. Mais est-ce que c'est nécessaire de faire comme le pilote que vous avez montré avant? Okay, so you are asking if making a pilot is necessary to get funds, and it's not, but there are 2 steps in financing your own movie in France. I don't know about Thailand, but I think it's pretty similar. The first one is you have an idea and you have to find someone to make this idea real with you, and the first person there is the producers. But in France, producers do not have money. I mean, they do, but they're not the ones who will finance your movie. Producers, they will take your idea and get you financing. So the first step is to find a producer, and for finding a producer, you do not have to have a pilot. You just have to have a good script and good images. อันนี้น่าสนใจครับอาจารย์ท่านบอกว่าเพื่อนถามว่าการทำไพลอตเป็นเพียงทางเดียวเลยหรือเปล่าที่เราจะได้ทุนมาทำแอนิเมชันท่านอาจารย์ฟานูบอกว่าไม่ใช่ถ้าในประเทศไทยท่านไม่แน่ใจแต่ถ้าเป็นที่ฝรั่งเศสครับคือสิ่งที่คุณต้องหาก่อนเลยก็คือหาบุคคลที่ชื่อว่า
producer ครับแล้วproducer ในฝรั่งเศสเนี่ยคือเขามีสตังค์แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนมีสตังค์แต่ว่าแต่เขาไม่ใช่เป็นคนที่จะ funding ตัวภาพยนตร์ให้สร้างเองนะครับเขาจะเป็นคนพาคุณไปหาคนที่มีทุนทรัพย์หรือไปหาแหล่งทุนครับอาจจะเป็นหน่วยงานเป็นองค์กรภาครัฐภาคเอกชนแต่ว่าประเด็นคือสิ่งที่คุณต้อง prepare ไปให้ producer ดูนั่นแหละมันไม่จำเป็นต้องเป็น pilot เสมอไปมันสามารถเป็นบทหรือ visual development นะครับหรือว่าไอ้พวก inspiration ต่างๆที่ทำให้ producer ที่ convince ที่มันโน้มน้าว producer ได้ครับคือคุณฟนูใช้คำว่า script กับ image เป็นคีย์เวิร์ดมาให้เลย2 คำถ้าอยากจะหาเงินภาพและเรื่องครับต้องเอามาครับขอบคุณครับน้องครับผมถือว่าอันนี้เป็นคำตอบที่อาจารย์ท่านตอบน่าจะตรงกับที่ต้องการทราบใช่ไหมครับ Merci beaucoup professeur Merci à toi. Merci, merci, merci. Just want to speak French too, so merci. Good job. ถ้าในฮอลมีท่านไหนจะใช้ภาษาอีสานอาจารย์เอก็แปลได้นะคะมีไหมฮะถ้ายังไม่มีคำถามใดๆคือระหว่างนี้นึกไปก่อนเพราะว่าเราอาจจะถามนำร่องไปให้ได้นะเพราะว่าทางพวกผมก็มีเตรียมคำถามมาเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมขออนุญาตเปิดคำถามที่ดูค่อนข้างสำคัญที่ผมคิดว่าเราอยากรู้ก็คือ what is the so this is the questions I prepare and we both would like to ask you the questions like what is the ecosystem like for the 2D animator in France can you translate that into Thai ค่ะก็ตอนนี้อาจารย์พัฒน์คงจะเริ่มถามหาความรู้ให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะคะว่าแล้วในบริบทนะคะหรือว่าอีโคซิสเต็มของการทำ 2D ในฝรั่งเศสเนี่ยสภาพแวดล้อมมันเป็นยังไงบ้างมีระบบยังไงได้รับการสนับสนุนยังไงบ้างนี่นะคะอาจารย์ So we have a very specific system in France that helps everyone who works for movies and TV series, etc. So including animators. And when you graduate school and you start working on a project, you know that you won't work all of the time, right? You can have time between projects and you have to think about like how you can pay your bills during this time. But in France, once you have worked for an amount, like a specific amount of time, then the government will give you money when you're not working. So we have this system that's called intermittence du spectacle. Please, oh wait, please sorry. pause a bit. We need to translate it, but it's start to be very interesting. Can you help this? อาจารย์เอขอบคุณครับค่ะก็คุณฟานูเล่าถึงระบบซึ่งเราไม่เคยได้ยินเลยเนาะนี่เมืองไทยเลยครับคือมันเท่สุดๆเลยมันเท่มากครับเป็นระบบที่หลังจากเราเรียนจบใช่ไหมเหมือนหลังจากเรียนจบแล้วถ้าเราอยากเข้ามาในวงการการสร้างหนังทำทีวีหรือแม้แต่แอนิเมชันนะคะเรารู้ว่าในวงการนี้ไม่ใช่ว่าเราจะทำงาน365วันเหมือนลูกจ้างบริษัทที่มีเงินเดือนทุกเดือนนะคะมันก็จะเป็นโปรเจกต์แล้วมันก็จะมีช่องว่างระหว่างโปรเจกต์ซึ่งทำให้คนที่ทำงานตรงนี้เขาก็เป็นข้อกังวลว่าเอาแล้วระหว่างที่ไม่มีโปรเจกต์ทำแล้วจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตเอาที่ไหนจ่ายปรากฏว่ารัฐบาลเข้ามามีส่วนร่วมนะคะก็คือว่าถ้าเราทำงานถึงจำนวนชั่วโมงที่เขากำหนดไว้ถึงจุดที่เขากำหนดไว้คือถ้าเราทำงานในด้านนี้ไปจนถึงที่เขากำหนดก็คือเขาจะมี how long do we need to be in this fields until the government comes to help. For a year, you have to work 507 hours, which is basically 3.5 months. Yeah, in the industry, or for any job, you can have like several like different jobs, and as long as your contract, like it's written, oh, this is the type of contract that will give you this type of unemployment benefits, then it counts. So it's 500 hours, and it's about 3.5 months. So if you work for 3.5 months, then you will get the benefits, and you can like think about working on other things, but you don't have to worry about the bills. Wow. ปีละ507ชั่วโมงคุณฟานูคำนวณให้เรียบร้อยว่า3เดือนครึ่งถ้าปีหนึ่งเราทำงานอาจจะเป็นคอนแทรคโปรเจกต์นี้1สัปดาห์โปรเจกต์นู้น3สัปดาห์แล้วโปรเจกต์นู้นอีก2เดือนรวมกัน1ปีถ้าทำครบ3เดือนครึ่งระหว่างนั้นรัฐบาลให้เงินเดือนสนับสนุนครับช่วยค่าครองชีพขั้นต่ำไปช่วยเรื่องทั่วไป
ให้อยู่ได้เพื่อให้คุณสามารถที่จะไปแสวงหาอาชีพที่จริงๆคุณอยากทำหรือไปแสวงหาโปรเจกต์ที่คุณอยากทำได้มีอิสระที่จะมีอิสระในการที่จะทำงานอาร์ตไว้ง่ายด้วยนะคะอาจารย์รู้สึกว่าเป็นระบบลักษณะแบบนี้ Do you have a name to call the system or this benefit from the government It's called like living arts intermittent work. So I was thinking about like films and stuff like this, but it's also for theater actors and people who make music. มันเกี่ยวข้องกับวงการไม่ใช่ทุกวงการนะครับรู้สึกมันจะเป็นการสนับสนุนเฉพาะวงการที่เกี่ยวกับภาพยนตร์แล้วเหมือนจะมีเป็นมิวสิก like films music มีมิวสิกอาจารย์ฟานูพูดคำว่า living art intermittent นะคะ intermittent artist system แบบนี้Any type of art, or not every. For example, comic artists they do not have this system, but it's mostly for like living art. So, yeah, cinema, TV series, people who work on TV and music and the theater. But the systems are a bit different for people who do theater and music, but it's basically the same. They work for an amount of time, and then the government considers that even if you're not working, you are probably like practicing or working on your project. So this is a valuable time. So they have to pay you because otherwise nothing would get made in France, or it will only be. Like it would be really difficult to have interesting arts without this system. ต้องใช้คำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญเนาะคือเขามองว่าแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมหรืออยู่ในกระบวนการนะคะที่เราอยู่ภายใต้คอนแทรคที่ทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งรัฐบาลมองว่าระหว่างนั้นเราเป็น living artist คือเป็นศิลปินที่ยังผลิตงานยัง active อยู่เพราะฉะนั้นว่าง่ายรัฐบาลเลี้ยงระหว่างให้เราได้มีโอกาสได้ทำงานแต่เท่าที่ฟังดูเหมือนมีข้อจำกัดนะครับอย่างศิลปินที่ทำคอมิกส่วนก็จะไม่ได้อยู่ในระบบนี้อันนี้จะครอบคลุมถึงลักษณะของทีวีละครเทเตอร์พวกนักงานแสดงใช่ไหมครับหรือว่าหนังแอนิเมชันแล้วก็นักดนตรีครับผม Okay so that's the infrastructure of the French animator okay Okay, then I will go through the second questions. Well, I have because actually my second question was like, how do French 2D animator earn their living? But you just answered that they can have like the system from the government help them taking care of the basic part of their life, and then they can just make a projects to earn more the incomes. So I think I'm going to skip the question into more focus about you. Like, did you take the bachelor or you undergraduated from animation? When was the first time you interested in becoming people who work in the animations industry? ผมเริ่มสนใจว่าเมื่อไหร่ที่อาจารย์ฟนูเนาะก้าวเข้ามาสนใจมันเป็นเหมือนพวกเราหรือเปล่าแบบตั้งแต่ปี1หรืออะไรเงี้ยทำไมถึงคิดว่าตัวเองจะต้องเข้ามาทำงานในวงการแอนิเมชันแล้ว When was the first time you knew that you will jump right into this industry? So as a kid, I used to draw a lot, of course, like a lot of people there, but I didn't become really interested in animation until I started like watching Japanese animation. I was really into that. And my first idea was to get into illustration, but in France it's really hard to earn a living through illustration alone. So I decided to join the animation industry because of that, because it's an industry, because you can have an actual job when someone pays you and you have a contract for a long time. And so I wanted to go into an industry because I did not trust myself or my talent to be able to be an illustrator, and I fell in love with making movies. Like I thought, oh, I'm gonna be doing illustration on the side, but actually I don't do that. I fully concentrate on making movies now. When would that happen? After you graduate from your degree? During high school. I decided during high school that I wanted to go into the animation industry.
คืออาจารย์เขาบอกว่าเขาตัดสินใจตั้งแต่ช่วงมัธยมเลยนะฮะคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็เหมือนกับเด็กๆทั่วไปทุกคนที่แบบ start drawing like ชอบวาดเริ่ม early ต้นจากแบบ like love to draw a lot of stuff ใช่ครับคือเหมือนกับชอบวาดรูปชอบวาดเลยแล้วก็พยายามจะแสวงหาแล้วก็ไปรู้สึก touch กับการสนใจ animation ครั้งแรกจากการ์ตูนญี่ปุ่นคล้ายเรามากนะครับ Can I ask like you say you first inspired by the Japanese animations could I ask you for which one do you have a name do you remember I was 14 and I watched Naruto and I was super into it อาจารย์เขาอายุ14นะครับแล้วเขาก็ดู That was 20 years ago นารูโตะนั่นเอง I นะ was ครับ really into that ฮะ sorry Then I discovered like all of the Japanese There's a lot of animation big scene, fans of but Naruto here ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นารูโตะหรือใครบ้างยกมือได้ไหม ขอดูมือหน่อย ขอดูมือหน่อย ค่ะ นารูโตะรู้จักนารูโตะ Professor มีนารูโตะนะครับก็คือแบบนั่นน่ะคือจุดเริ่มต้นก่อนเพราะว่าชอบเขียนการ์ตูนชอบเขียนรูปก็เขียนรูปแล้วพอได้ดูแอนิเมชันก็เริ่มสนใจแต่ทีนี้อาจารย์เขาพูดสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากเขาบอกว่าเริ่มแรกเดิมทีเขาอยากเป็นนักเขียนภาพประกอบก็เหมือนแบบนักเขียนการ์ตูนใช่ไหมก็อยากเป็นนักเขียนภาพประกอบอยากเขียนภาพแต่เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าการเขียนเป็นนักเขียนภาพประกอบในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมันได้เงินค่าตอบแทนมันไม่ได้สูงนะมันไม่มั่นคงเพราะว่ามันไม่ได้มีระบบไม่ได้มีซิสเต็มอะไรในลักษณะเดียวกับแอนิเมชันแล้วเหมือนท่านอาจารย์ก็ไม่รู้จักกับระบบซิสเต็มของคนในวงการอุตสาหกรรมแอนิเมชันก็เลยลองแอพพลายตัวเองแล้วมีความตั้งใจว่างั้นฉันลองแอพพลายเข้ามาในวงการนี้ดีไหมแล้วทีแรกแกบอกแกตั้งใจว่าเดี๋ยวแอพพลายเข้ามาฉันearn livingได้ฉันก็ทำภาพประกอบไปด้วยปรากฏว่าพอเข้ามาแล้วปุ๊บตกหลุมรักการทำงานลักษณะแบบนี้ก็คือทำภาพประกอบในอุตสาหกรรมภาพเคลื่อนไหวจนก็ไม่ได้ทำภาพประกอบเลยก็คือหมายถึงว่ามาทำในอุตสาหกรรมภาพเคลื่อนไหวเลยใช่ครับ Thank you wow that's interesting okay and because you said you start thinking that you are going to be in this industry since you were in high school but at that actual time of course you are not working as the animator yet but when was the first time that you had your first touch on the industry like you had to produce something for the animation I started working while I was still in animation school. I was contacted by a director who worked on a movie called Diana, and it was I was in charge of background design and backgrounds. It was in 2014 or 15, I don't remember. I was still in school back then, and I got a taste of what it was like to just do backgrounds and not bother with animation because I was not that great at animating characters. So this really motivated me to like finish school and go start working as a background artist. เริ่มต้นครับเป็นช่วงระหว่างเรียนนะครับระหว่างเรียนครับอยู่น่าจะอยู่ช่วงมหาวิทยาลัยเนี่ยถูกจ้างโดยผู้กำกับหนังเป็นแอนิเมชันเรื่องแรกที่ท่านได้อาจารย์ได้มีโอกาสร่วมชื่อเรื่องดาน่านะครับไปทำแบ็กกราวด์ดีไซน์ไปทำแบ็กกราวด์ด้วยไปทำก็คือเริ่มต้นเป็นคนเขียนเพนนะครับเป็นคนเขียนฉากทีนี้ท่านก็บอกว่ามันก็เลยเริ่ม motivate คือแกบอกว่าด้วยความที่แกไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือแข็งแรงด้านการขยับตัวละครนักอะฮะแกก็เลยไปอยู่ในแผนกนี้เพราะว่าแบ็กกราวด์เป็น illustrator แล้วพอแกได้ทำแกก็เลยรู้สึกว่าเป็น motivation ที่ทำให้แกอยากจะในแวดวงนี้ที่จะยิ่งทำงานด้านฉากต่อไปครับผม thank you โอเคมีไหมเอ่ยพวกเราระหว่างนี้ผมจะสวิตช์ไปที่อาจารย์เอเผื่ออาจารย์เอมีคำถามนะครับแล้วก็ในห้องส่งมีไหมครับสำหรับใครที่แบบอยากจะรู้อะไรเพิ่มนะเพราะว่าผมก็มีลิสต์มาช่วยพวกเราอยู่เหมือนกันนะครับระหว่างนี้เรายกมือถามได้นะครับเป็นภาษาไทยก็ได้นะเดี๋ยวอาจารย์แปลให้มีไหมครับมีใครอยากรู้อะไรลึกๆลงไปหรือว่าอยากรู้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่มัน specific นะครับถามได้นะครับOkay, if, then I think I will go through another question because I have it in my hands here. Well, we've talked about because you have the background being a teacher, teaching in the animation school. So I'd like to ask you in the perspective of the teacher perspective that what do you think are the most important skills for 2D animator to have? Like if lots of my students here would probably are going to be in the industry one day, and
is the most important skill that they need to be polished? I think like before any skill comes into consideration, you have to be nice. And it's something I tell all of my students. It's very important to be good with people and try to have good relationships with others, even if you don't agree on everything, because this is an industry. And I'm sure it's the same in Thailand, but in an industry like this, you get hired because you're good, but you also get hired because your friends worked on this or someone you know worked on this and recommended you. So it's really important to, I'm not saying you have to be super outgoing, but you have to be nice because otherwise people won't hire you anymore. That's the first thing you have to think about when you're talking to other people and doing group projects. It's super important to be mindful. น่าสนใจเลยตอบได้ดีมากเลยโอเคผมถามอาจารย์เขาว่าคืออาจารย์ท่านเคยเป็นอาจารย์สอนอยู่3 ปีในมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับผมก็เลยถามว่าในมุมมองของคนเป็นครูใน perspective นั้นนะถ้าผมมีนักเรียนแล้วนักเรียนหลายคนของผมก็มีโอกาสที่จะจบไปแล้วทำงานในอินดัสทรีแล้วก็ทำงานไม่ว่าจะ 2D หรือ 3D หรือในวงการ motion graphic อะไรเงี้ยสกิลส์แบบไหนที่ควรจะมีสำหรับคนที่จะเป็น animator อะไรเงี้ยนะครับอาจารย์ท่านตอบว่าคำเดียวตรงๆต้อง nice ต้องคือเราต้องเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นใช้คำนั้นก็น่าจะได้อาจจะเป็นคำโบราณเนาะแต่คือเราต้องเป็นคนดีเราต้องน่ารักอ่ะเราต้องเข้าใจเพราะว่าผมชอบที่อาจารย์ท่านพูดว่าคือเราต้องทำงานร่วมกับคนเยอะครับแล้วมันจำเป็นที่จะต้องแบ่งปันความเห็นแม้กระทั่งว่าเราเห็นไม่ตรงกันกับเพื่อนร่วมงานของเรายังต้องคงรักษาความน่ารักในการอยู่กับทุกๆคนไว้ก็ใช้คำว่า mindful เนาะเหมือนเราจำเป็นต้องคอยเข้าใจว่าทุกๆคนก็มีความต้องการของตัวเองเราต้องเข้าอกเข้าใจเพื่อนร่วมงานอ่ะคือต้องพยายามเข้าใจกันและกันแล้วก็มันส่งผลต่อการว่าจ้างด้วยนะเหมือนอาจารย์ท่านบอกว่าใช่คือมันเราไม่ได้ถูกว่าจ้างเพียงเพราะว่าเราเก่งไม่ได้เก่งอย่างเดียวอาจารย์มีคำพูดนี้น่าสนใจมากนะคะอาจจะเก่งมากๆแต่ถ้าไม่ได้เป็นคน nice จะไม่ถูกจ้างงานอีกต่อไปคือในวงการแอนิเมชันมันคงเจอกันหมดอะมันทำเป็นแบบเป็นอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นผู้คนแล้วก็อาจารย์ท่านบอกว่าพอเรางานที่ได้มาได้มาจากเพื่อนใช่เพื่อนคนนี้ทำโปรเจกต์นี้อยู่เพราะมันเริ่มต้นจากที่เรา nice เพื่อนเราก็จะแนะนำเราอะต่อกันไปหรือเราก็จะได้รับคำแนะนำหรือบางทีเราเจอเพื่อนเราที่ nice ใช่ไหมฮะเราก็เอาเพื่อนเราเนี่ยไปแนะนำเพราะฉะนั้นไอการได้งานมันเกิดขึ้นจากการที่เรามีความเป็นมนุษย์ให้กันและกันนะครับผมว่าน่าจะเป็นคำนี้อาจารย์พัฒน์แปลได้เยี่ยมยอดมากเลยความเป็นสำคัญมนุษย์สำหรับการเป็นนักทำงานแอนิเมชันครับคือความเป็นมนุษย์เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วพอมาพูดให้มันลึกอะในแอนิเมชันมันก็เกี่ยวข้องกับความเป็นมนุษย์อยู่แล้วเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอ็อบเจกต์ทั้งหมดที่มันนิ่งๆไม่ว่าจะเป็น 3D หรือ 2D เราต้องให้ชีวิตมันอะคือเราก็พยายามจะใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปในสิ่งที่มันขยับไม่ได้เพื่อให้มันขยับได้ดังนั้นมันก็ไม่ผิดที่เราจะเทียบเคียงสิ่งนี้เข้ามาร่วมกันว่าเราก็ควรจะมีความเข้าใจเรื่องมนุษย์นะครับที่จะอยู่ในวงการนี้ครับผมคิดว่าใน2 ชั่วโมงที่เรานั่งอยู่กับคุณฟานูเราอาจจะรับรู้ความนี้คำว่า mindful ผ่านตัวคุณฟานูแล้วด้วยซ้ำนะคะอาจารย์ครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นหนึ่งในคำตอบที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็เข้าใจว่าจะต้องเทคคลาสนั้นคลาสนี้อะไรเงี้ยนะครับต้องวาดรูปสวยระบายสีได้อะไรอย่างนี้คุณคนดีไม่ That is the most important skills you think that I think being able to work in a team is super important in animation. Everything I showed you before, I was like, oh, this is preparatory work for someone else. So animation is a team sport. It's really hard to make it by yourself. So you will have to think about other people. If you're working like as a background artist, you have to think about the person who is going to be doing compositing. Or if you're animating, you have to think about the cleanup artist, etc. So there is always someone else using your work, and if it's like if you didn't think about the other person and you left a mess in your files or whatever, then it's going to cause trouble. So thinking about others is super important. คืออันนี้ผมว่ามันน่ารักมากที่ผมทรานส์คือผมก็ทำงานในวงการแอนิเมชันแล้วมันก็มีหลายแผนกที่เราต้องเกี่ยวข้องคือการเข้าใจว่าเพื่อนต่างแผนกคือเพื่อนน่ะมันคือโคตรสำคัญอันนี้คือที่อาจารย์เขาบอกว่ามันเป็นทีมสปอร์ตมันเป็นกีฬาที่เป็นหมู่คณะครับงานแอนิเมชันคือเราต้องมีความเป็นมนุษย์ให้กับเพื่อนอีกแผนกด้วยเราต้องระลึกเสมอว่างานในแผนกเราอ่ะมันจะมีคนมาเทคต่อไป
เราเคลียร์อะไรไว้เราทำอะไรทิ้งไว้มันจะมีคนมาทำต่อจากเราต่อคือการทำความเข้าใจหัวอกของอีกแผนกหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากในการจัดการกับการอยู่ในอุตสาหกรรมแอนิเมชันคืองานที่จะส่งต่อไปเนี่ยไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยยังไงคนที่ไปทำต่อจากเรานี่ก็จะยุ่งยากลำบากมากเลยผมชอบคำนี้เนาะว่าเราเข้าใจเพื่อนต่างแผนกคือการอธิบายตรงนี้ค่ะอาจารย์ใช้คำว่านึกถึงคนอื่นนะคะ think about other people นึกถึงคนอื่นตลอดเวลาซึ่งการนึกถึงคนอื่นคือการ being mindful คือการที่เราคือมันต้องระลึกถึงตรงนี้เสมอว่างานมันไม่ได้ถูกทัชแล้วจบที่เรามันจะถูกส่งต่อไปทำกันด้วยกันหลายทีมมากๆครับ thank you are there anything you want to add about these questions or are they also I'll move on If we're talking about like skills and draftmanship, I think it could be a good idea to if you're late in your studies, maybe third or fourth year, think about what you really want to do, what you want to specialize in, because well, then again, this is for France, but we have lots of specialized jobs, so you won't be drawing backgrounds and characters and stuff. So it's a good idea to pick one and think, oh, this is the skill I'm going to develop right now, and then I will have a portfolio to show studios, and then later on, if I want to start drawing backgrounds, even though I'm a character artist, I can't, but it's good to have a bit of specialization. Whoa, this is hard. Yeah, you have to pick one and try to be good at it, and then it's fine to like other stuff, but I think it's a good strategy to just pick one, but not too early. This is very interesting. อาจารย์เขาบอกว่ามีเพิ่มเติมนิดนึงถ้านอกจากเรื่องของ mindset เรื่องของความเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยในเรื่องของ drawmanship skill ครับพวก craftsmanship พวกทักษะในเชิงศิลป์เนี่ยในเชิงวิชาชีพเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าถ้าเรารู้ตัวว่าตอนนี้ผมชอบที่อาจารย์เขาบอกว่าเราควรจะต้องเลือกคือสมมติถ้าเราอยู่ปี3ปี4แล้วอาจารย์เขาบอกว่าเราควรจะต้องเลือกส่วนใดส่วนหนึ่งของงานแล้วล่ะที่เรารู้สึกว่าเราชอบที่เรารู้สึกว่าอันนี้มันอาจจะไปเป็นอาชีพละเราเลือกไปแล้วเราก็ start จากตรงนั้นคือเราเลือกตรงนั้นน่ะแล้วเรา polish มันจุดที่เราถนัดจุดที่ทำได้ดีเราเข้าไปในวงการนะครับเพื่อที่จะไปอยู่ในอุตสาหกรรมอยู่ในอีโคซิสเต็มของแอนิเมชันก่อนนะครับเพียงแต่ว่าอาจารย์ท่านบอกว่าอย่าทำตอนปี1นั่นหมายความว่าอย่าทำในช่วงต้นของการเริ่มต้นเรียนแอนิเมชันในตอนเริ่มต้นที่เราศึกษาแอนิเมชันหรือศึกษางานภาพเคลื่อนไหวใดๆก็ตามเนี่ยให้เรากระโดดเข้าไปในมันแล้วน่าจะต้องลองทุกอย่างก่อนผมพยายามจะตีความต่อนะว่าใช่เห็นในภาพกว้างก่อนปี1ปี2คือเราได้ทดลองในหลายๆจุดของเราฮะที่เราได้อะไรได้ทำเพราะว่าแผนกตำแหน่งเพศงานมันเยอะนะครับเราก็ขอให้เราได้มีโอกาสถึงปี3เลยเสร็จแล้วเราจึงค่อยๆเริ่มสัมผัสให้รอบด้านใช่ครับ later ก็คือแบบเลือกว่าเอาละตรงนี้นะที่ฉันจะต่อยอดมันครับอาจารย์ฟานูใช้คำว่าแต่อาจารย์ท่านบอกว่าอย่าไม่เลือกนะในท้ายที่สุดคุณต้องรู้ว่าคุณจะต่อยอดอะไรอ่ะไม่งั้นก็คือจะลอยไปใช่ครับแล้วก็จะแนะนำว่าให้เริ่มเก็บงานว่าง่ายๆเหมือนเริ่มสร้างพอร์ตไปเลยเหมือนอาจารย์ท่านบอกว่าพอเราเริ่มเลือกอะครับอาจารย์ได้แอเรียพอร์ตโฟลิโอมันจะเริ่มชัดไปทางนั้นเพราะว่าตอนที่เรากระจายคือเราลองมันก็เป็น practice เป็น observation ใช่ไหมแต่พอเป็นอยู่ specific ลงไปเป็น like specialize ลงไปตรงเรซูเม่กับพอร์ตโฟลิโอมันจะชัดขึ้นเวลาเราเอาไปยื่นให้กับสำนักงานหรือที่ทำงานเขาก็จะหยิบจับเราไปใช้สะดวกขึ้นอะไรเงี้ยครับเหมือนกับว่าเขารู้ว่าตรงนี้คือเราชัดเจนแล้วครับครับ thank you มีไหมครับระหว่างนี้ถามได้อีกนะครับไม่งั้นผมก็จะถามไปอีกนะถ้าเรายังมีเวลาใช่ไหมครับstill have สักคำถามหนึ่งเนาะอาจารย์have no อาจารย์จะบอกว่าถามได้โปรดเพราะว่าเหลือให้มีโอกาสได้อีกแค่2คำถามHello เป็นคำถามต้องเป็นคำถามปิดท้ายแล้วใช่ไหมคะ She was the alumni was that correct Oh okay don't tell anybody okay หน้าตาเรายังปี1 I miss you Okay Hi first of all thank you so much for coming here it's such a great opportunity for everyone here if I were a student and I got this opportunity I would be like really too. So I really like how you talked about being like human
and being like nice and kind to other people. I have this question. I don't know if I can like word it correctly or like I'm really excited. But in Thailand, it's actually really hard to like get into the industry, like in a big scale level. I was wondering if there is a way for like students here to connect with other people on the outside, because like sorry, I'm really excited to ask you this question. Most of the time, people here think that they really have to build a big social presence, like in social media, in order to get noticed and all that. Do you think it's really important for students to do that? Or do you think there are other ways for them to get in touch with other people in the industry on a bigger scale, rather than just like having to focus on social media and like try to work really hard to do that? Because with algorithm and everything, it's really hard nowadays. Or it can be more specific, like could it be possible for Thai students to work Yeah, in France? how do we get this or covered? in or Europe, like or how, could we, Or maybe something like that, right? Maybe if you have like experience like in France, like how do you discover like new artists? Because you mentioned like you have to have a connection and have to know other people in the industry to get in. Like I was wondering if there are like other ways for like new and fresh faces to get in there. I'll get translate in Thai first. เพื่อนในห้องส่งนะครับถามว่าคือเราก็รู้แล้วว่าเราก็เป็นนักทำงานแอนิเมชันแล้วก็หลายๆคนก็พยายามที่จะ build up portfolio ตัวเองออกไปในแวดวงอุตสาหกรรมนะครับหลังจากที่เรียนจบเพื่อที่จะแสดงตัวออกไปว่าฉันทำอะไรได้อะไรเงี้ยแล้วก็วิธีการ build up portfolio ที่ยอดฮิตมากในปัจจุบันก็คือการทำsocial media portfolio เราก็พยายามจะสร้างสมผลงานเราไปตรงนั้นเพื่อรอคอยโอกาสที่ใครสักคนหนึ่งจะโผล่มาเห็นใช่ไหมครับทีนี้เพื่อนๆในห้องส่งท่านนี้ก็ถามว่าแล้วมันมีช่องอื่นไหมวะช่องที่จะช่วยให้เราได้มีโอกาสเปิดโลกเราออกไปหรือ connect direct more directly หรือมันเป็นไปได้ไหมหรืออาจารย์พอจะมีประสบการณ์รู้ไหมว่านักเรียนข้ามชาติหรือนักทำงานข้ามชาติเนี่ยมันเป็นไปได้แค่ไหนที่เราจะข้ามไปทำงานในฝั่งนั้นหรือเราจะมีช่องทางอื่นในการที่จะเป็นที่รู้จัก just apart from the social network or is that really possible to work across country or do you found any Asian friends there working in the French industry? So this is a tricky question because, and it's a very interesting one, thank you. Social media has changed a lot of things in our industries. France is, I think, pretty different from the US, for example, on this aspect, because I know that in the US, social media presence is super important. You don't get hired at Netflix if you're not famous in social media. That's a thing that happens. But in France, animation is a very old industry. I mean, it's not like crazy old, but it's like it started after the Second World War. So we have a lot of people who have been working in this industry, and we have lots of schools. So older industry actors, they come to school and they say, oh, we have an internship on this movie, or you can do this, and here's my email address, etc. So social media in France is not important at all and will not help you get a job. But, just you can translate that first. Okay, we can translate that first, but I need your help because I forgot the first part. ค่ะก็สำหรับที่คุณฟานูแชร์บอกว่าถ้าในบริบทฝรั่งเศสแล้วโซเชียลมีเดียไม่มีผลแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็น big deal นะใช่ค่ะที่จะทำให้เราได้งานแล้วก็เล่าย้อนหลังไปด้วยว่าตัววงการนี้สำหรับฝรั่งเศสแล้วเกิดมาตั้งแต่ยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2คือมีระยะเวลาเกิดเก่าแก่พอสมควรเก่าแก่มากแล้วก็เลยมีบุคลากรเยอะใช่ไหมครับจะมีสคูลมีที่จัดการเรียนการสอนนะคะในแวดวงนี้เยอะมากเลยแล้วก็จะมีอินดัสทรีเนี่ยเข้ามาที่มหาวิทยาลัยหรือว่าสถาบันเพื่อที่จะให้โอกาสในการไปฝึกงานกับนักศึกษาเลยอินเทอร์นชิพแล้วก็มาติดต่อกันโดยตรงได้มันจะกลับมาที่คำตอบว่า be nice ยังไงอยู่แบบว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่
คนเจอคนนะครับมากกว่าที่จะเป็นเราเจออินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเท่าที่ฟังซึ่งเขาบอกว่าในอเมริกาในเรื่องใหญ่มากเลยเนาะสำหรับที่จะต้องมีโซเชียลสร้างโซเชียลพรีเซนซ์แต่ในฝรั่งเศสกับแตกต่างนะครับ Yeah, for example, I have several friends. I have one friend who is not on social media at all. He doesn't have anything online. Nobody can. Oh, I'm the same myself. There's nothing of my actual work online. You can't find any of my stuff online because I don't need it because I have connections in the industry. That's luck. I was lucky enough to get that. But I know that having a social media presence can help you with getting design work like character design or background design because producer will see it and think, oh, this is interesting. Maybe this person could be a good fit. But if you want to go and work in France, it's possible. I have a friend whose girlfriend is from the Philippines, and she just moved in France to work as an animator. She's not big on social media. She's just a regular animator who has a good demo reel. So the first thing you have to do is have work that's strong enough to get hired, and then there are several ways you can apply to work on French production, and it will handle the visa and everything. There are lots and lots of foreign workers in France, especially in animation, 3D animation too. There's lots and lots of people who work on Despicable Me and like the movies made by the studio Illumination. It's gonna be quite silly questions a little bit, but I need to ask for my student if they really want to go to work in such a quite a productions in animations. Do you use English language or French? Yes, we. When you work. I've never been in a production that doesn't have a foreign worker, so we always have to speak English at one point or another. So the teams are really used to that in France. Of course, it's easier if you're from Europe, but I think it's possible. The main thing is you have to know what the industry is like here. So you have to, if you like something that comes from France, you have to look up which studio did that, and then you can try and see if they have job offerings on their websites, or you can like write to people. I know Remy and I, we receive a lot of emails from people who want to work with us. So you can email out of the blue if you find someone's email address. They are really easy to find. You can go through LinkedIn. LinkedIn has a lot of people who work in the industry. So there are ways to contact people who are working in France. And if you say, oh, I want to move to France and I want to work there, then it could be possible. But I think like being a foreign worker and like staying here is going to be a little bit harder. คืออาจารย์บอกว่ามันมีโอกาสมากมายอยู่เหมือนกันในฝรั่งเศสครับก็คือว่ามีคนชาวต่างชาตินะครับเข้าไปทำงานอยู่เยอะเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศในสตูดิโอหรือว่าในสถานที่ทำงานเนี่ยคุ้นเคยกับการใช้ภาษาอังกฤษอาจารย์ใช้คำว่าไม่เคยทำงานที่ทีมหรือว่ากองไหนที่ไม่มีคนต่างชาติที่ไม่ผสมมาใช่เพราะฉะนั้นคือทุกครั้งที่ทำงานมีคนต่างชาติด้วยเสมอเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรารู้แล้วนะว่า first language ที่แบบ important จริงๆภาษาอังกฤษครับคือผมคิดว่าคือแม้แต่ในวงการภาพประกอบปัจจุบันเองนะตอนที่ผมได้พูดคุยกับเพื่อนนักเขียนภาพประกอบ recently นะครับเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าภาษาอังกฤษตอนนี้แบบ crucial important เลยหมายถึงว่ามันเป็นแบบ English language could be one of the most important skills นะใช่ที่ถ้าเรามีตรงนี้มันก็เป็นฐานแล้วเสร็จแล้วเมื่อกี้อาจารย์ได้แนะนำดีมากเลยว่าคือถ้าเราชอบอะไรก็ตามในฝรั่งเศสนะครับคืออาจารย์เขาบอกว่าเขาเคยมีเพื่อนหรือแม้แต่ตัวเขาก็ไม่ได้มีผลงานเป็นโฟลิโออยู่ที่ออนไลน์ไม่ได้มี Instagram ไม่ได้มีเพื่อนเขาที่ทำงานอยู่ที่รับงานอยู่ในวงการด้วยกันก็ไม่ได้มีใครมีโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบว่ามีอะไรให้เราชมเป็นหน้าต่างเข้าไปแต่ว่าทุกคนกลับมีคอนเนคชันนะครับผมคิดว่าไอ้ความเป็นมนุษย์ตรงที่เขาพูดตอนแรกมันช่วยให้เกิดสายพานนี้ขึ้นมาทีนี้เขาบอกว่าแต่สมมุติถ้าเราเกิดสนใจจริงๆเราสนใจแบบproduct อะไรก็ตามจากฝรั่งเศสเราตามเข้าไปที่สตูดิโอเลยได้เราตามไปจากที่ว่าสตูดิโอนี้ทำอะไรเรื่องนี้เราชอบหรือเราอยากจะลองร่วมงานแต่คัดสิ่งที่เราควรมีคือผลงานโชว์รีลที่ค่อนข้างแข็งแรงครับว่าแล้วแน่นอนผมว่าฐานก็คือภาษานะครับซึ่งผมว่ารุ่นใหม่ๆอย่างพวกเราเก่งภาษากันขึ้นมามากแล้วเราก็เหลือแค่พัฒนาโชว์รีลซึ่งมันก็มาพ้องกับที่เมื่อกี้อาจารย์แนะนำว่าในโชว์รีลมันควรอาจจะมี position ที่เรา specific ที่เราเลือกไว้ว่านี่คือช่องที่เราอยากทำที่เราเป็นแขนงนี้
เป็นแผนกนี้อะไรเงี้ยครับตอนยื่นเข้าไปมันก็อาจจะช่วยให้การพิจารณามันเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นครับคุณฟานุครับ if just I'm outside alright the arena ครับif for example from our background we have like association of Asian designer for example so we have the whole list of like the company the organizations related are there such thing also in France or in the European community I'm not sure. There's one thing that comes out every year in France is like a specific magazine that lists every production that's being made. It's like an industry magazine that's called Écran Total, and it has a special about animation. So every year in December, I think, or January, I'm not sure, and you can look up like what film are being made and what stage they are in. So when I was a student, I used to look at it and think, oh, I want to apply to this, or this exists, so I want to send an email to this production company because they are making this. And that was a good way to be informed of what was being made. But there's another thing that you can look at. It's really, really interesting. There are two things happening in France, in Bordeaux. It's the Cartoon Forum and the Cartoon Movie. And these are events where producers and directors will show their work. So Cartoon Movie is for European films, feature films, and Cartoon Forum is for European TV series. It's for TV. So they have a website, and you can go on the website, and you will see all of the projects that have been selected for this year. And they will have a lot of info, like images, and also the names of the people who work on the project, like head of production, director, a studio. And then if you like one of the projects and you think, oh, this would be a really good fit for me, you can try and find out the emails of the people working there and send an email saying, oh, I'm a character animator and I want to work on your movie. Would this be possible? And yeah, I think this would be an interesting way of, like, a good way to reach out to French productions. อาจารย์ โอเคครับผมได้ช่วงแรกนะฮะช่วงกลางๆอาจจะเบลอๆนิดนึงครับก็เมื่อกี้อาจารย์ท่านพูดถึงเหมือนมันจะมีคือ I need one question you say we can look up into some magazine and stuff but I would like to know that when you say some animation was been creating on process could I apply during in the middle of the process do they hire people during of the process of making animation yeah, they will hire. Oh, you mean during the process of the making? Like yes, right now, we are in the production process. They need more people, yes, so they didn't hire anybody. That happens a lot. You always have to replace people because someone left because they I keep leaving production. I see. Okay. So someone has to replace me. I see. นั่นเลยเป็นเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องคอยเช็คข่าวสารทางนิตยสาร What's the name of the magazine ครับ Then the name of the magazine as well what was the name of the magazines that you but it's been written in French It is written in French, that's true. We have Google Translation. But Cartoon Forum and the Cartoon Movie is actually easier for you to get because it's a website and it has an English version. การ์ตูนฟอรัม Cartoon Forum แต่อันนั้นเป็นอีเวนต์แบบคืออาจารย์แอบถามไปเนาะคำถามตะกี้นะคะว่าอาจารย์ไม่ได้อยู่สายนี้เนาะไม่ได้อยู่วงการนี้แบบสายเราก็จะมีแบบสมาคมนักออกแบบนี่นั่นนู่นแล้วสายนี้ในฝรั่งเศสมีสมาคมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคุณฟานุก็เลยเล่าว่ามันไม่ได้เป็นสมาคมนะแต่ว่ามันมีแมกกาซีนเล่มหนึ่งที่จะออกทุกปีนะคะช่วงประมาณเดือนนี้แหละ September แมกกาซีนนั้นจะลิสต์งานในโปรเจกต์ทั้งปีเลยใช่ว่าสตูดิโอไหนผลิตอะไรแล้วอะไรกำลัง on process กำลัง on อยู่คือมันผมว่ามันน่าสนใจตรงจุดนี้แหละว่ามันทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันมีงานว่ะแล้วที่ on อยู่เนี่ย in production process เนี่ยสมัครไปทำงานด้วยได้ไหมคุณฟานุบอกได้สิเกิดขึ้นด้วยแบบเกิด vacancy เพราะคนบางทีทำอยู่แล้วมันมีเหตุจำเป็นต้องไปอ่ะมันก็ต้องหาคนแทนหรือบางทีมันขยายหรืองานมันได้คนเพิ่มเพราะฉะนั้นการรับสมัครระหว่างโปรเจกต์อ่ะจึงเกิดขึ้นเป็นประจำแล้วก็มีการสวิตช์ทีมงานพนักงานเป็นบ้างเพราะฉะนั้นงานมันไม่ได้เกิดตอนที่โปรดิวเซอร์ปิ้งอยากจะทำแอนิเมชันแล้วก็รีครูทคนเข้าไปพร้อมกันทีเดียวไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นก้อนมันเป็น process ไปครับผมถึงได้เกิดไอ้ตัว scheme intermittent artist เขาด้วยเนาะครับแล้วเมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดถึงการ์ตูนฟอรัมกับอะไรฟอรัมนะอันนี้ผมจับ
There's รู้สึกจะ a ได้ยิน cartoon forum สอง event and the other one was Cartoon movie. cartoon movie. cartoon movie Cartoon movie. Yeah, this one is in March, and the Cartoon Forum was last week or 2 weeks ago. มันเป็น Not อีเวนท์ sure. ที่จัดขึ้นที่ฝรั่งเศสนะครับแล้วคือ ค่ะ มันก็จะมีช่วงเวลาของมัน ซึ่งถ้าเราตามเข้าไปในเว็บไซต์ของการ์ตูนฟอรัมหรือกับCartoon Movie เนี่ยมันมีภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นหมายความว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถติดตามข่าวสารโปรเจกต์ต่างๆในประเทศฝรั่งเศสได้ ซึ่งคุณฟานูก็เล่าว่าในนั้นก็จะมีทั้งรายชื่อดีเรคเตอร์แล้วก็ใน อ๋อเหรอ แผนกต่างๆนี่นั่นโน่นแล้วก็รวมถึงสตูดิโอด้วยที่เราสามารถ approach แล้วก็ติดต่อเข้าไปแล้วถ้าเขารับเราคุณฟานูบอกว่าวีซ่าคือเขาดูแลให้หมดอาจารย์ คือถ้าเกิดว่าเขา select แล้วว่าเขาจะว่าจ้างเราไปอะครับก็คือในเชิงของการจัดการต่างๆก็มีระบบมาช่วยรองรับเราตรงนั้นครับ แข็งแรงมากเลยเนาะ ว้าว ระบบแข็งแรง Could I ask น้องน้ำหนึ่งdo we still have some times No okay no okay well there's no time for any more questions but guys อาจารย์ฟันู will be with us for 2 days today and tomorrow อาจารย์ฟันูจะอยู่กับเราวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ช่วงบ่ายก็จะมีเรื่องของ Master Class ด้วยนะครับแต่ว่ายังไงเดี๋ยวผมก็จะส่งมอบเวทีให้กับทั้งน้องพิธีกรนะครับผมขออภัยที่ใช้เวลาล่วงเวลาเกินมาสักนิดนึงนะครับก็ขอบคุณทุกคนยังไงก็ ขอเสียงปรบมือดังๆมากๆให้คุณฟานูก่อนเลยเนาะ เราสองคนก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยแล้วก็จะขอส่งมอบเวทีไปให้กับน้องดารินนะครับขอบคุณครับน้องดาริน Okay, so the morning discussion has concluded. Before our break time, I would like you to scan a QR code that will show on the screen. And for the event in the afternoon, it will begin at 2:40. There will be a masterclass workshop in which we can observe and practice approaches for presenting animation project to the international audiences. Thus, those who are interested in attending the activity during the second session, therefore invited to gather into this room at 2:40. I hope that we will see you again soon, and we will be waiting for you in this room in the afternoon. So enjoy your lunch, and we'll see you again. Okay, thank you.